สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและนับหักแพงและนับถือทุกทานก็มาพบขน่อยอีกน้ำแตงผู้เก่าเอามาชี้เป้าเว้าแต่ความจริงตามเคยขน่อยในคำขึ้นมื้อนี้มีคนเดียวพิธีกรคือขน่อยเองน้ำแตงท่านแม่คงโดยแม่คงศรีสัตนาเพิ่นมีธุระจำเป็นไปถ้ำไปเฮ็ดเพราะฉะนั้นก็บ่เป็นหยังขน่อยสิพอเพิ่นมือว่าวันจันทร์เถิดจังได๋ขน่อยก็ออกมาเป็นพิธีกรคนเดียวก็บ่เป็นหยังพี่น้องเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเพื่อพี่น้องพวกชนคนลาวเฮาอยู่ในประเทศลาวหรือว่านอกประเทศก็ขอให้มีความมันคงทะนุแกนทุกทานดาวอุปยคหรือบ่อุปยคดาวภายนอกภายในก็ขอให้พวกทานในวาระวันคริสต์มาสขอให้ทุกครอบครัวได้รับความสุขกายสบายใจปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการกันหน่อยและท่านผู้รักผู้ใหญ่ท่านครูบาอาจารย์เช่นเดียวกันก็ขอให้มีความสุขอยู่ในพุทธศาสนาให้เลื่อมใสให้สวยสดงดงามเป็นน่าเชื่อถือพวงส่งคนเล่าทุกมุมโลกกันหน่อยถึงจังได๋มื้อนี้ก็กลับมาพบกันหน่อยน้ำแทงออกมาแทงเป่าเว้าแต่ความจริงกันหน่อยคือบังเกิดของสันเราทัพทหารกล้าคนหักสันหักเป็นดินกองทัพแห่งชาติเกินมากับพวกชนคนเล่านานเท่าที่จะนานกันหน่อยเพราะฉะนั้นขอให้พ่อแม่อายน้องที่นั่งชมนั่งฟังอยู่ให้คิดว่าชาติของเฮายังดงเดือบ่กองทัพแห่งชาติยังดงเดือบ่ให้คิดเอาให้พี่น้องถ้าว่าคิดอยากให้มีชาติมีแผ่นดินเทียนช่วยสดงดงามก็ขอให้มาสู่ช่วยกันกันหน่อยก่อนจะเข้าในการกองทัพแห่งชาติมีคำขวัญว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้รัฐธรรมนูญเทิดทูนถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิตและเจ้าฟ้าห่มขาวทุกพระองค์ของพวกชนพวกลาวเฮาที่ได้สักการะบูชายกใช้เก้าเท่าใช้หัวทุกพระองค์กันหน่อยขอให้นอนรับสบายอยู่มีความสุขทุกประการกันหน่อยเก็บจะได้ใครยังมีกันหน่อยให้อายุมันคนยืนน้ำลูกหลานประชาชนคนลาวนานเท่าที่จะนานได้กันหน่อยขน่อยขอเยื่นไปถึงที่ปรึกษาสูงสุดของ3 ดาวทหารกล้าหรือว่ากองทัพแห่งชาติเยื่นไปถึงท่านนายพลสุดใจวงศ์สวรรค์เยื่นไปถึงท่านนายพลบัวทองโพธิ์ศรีวงศาเยื่นไปถึงท่านนายพลศรีรัตน์พระธรรมวงศ์ทั้ง3 ท่านกันหน่อยที่เป็นพระองค์ใจให้กองทัพแห่งชาติขอให้อายุมันและความยืนความเจ็บอย่าได้ความไขอย่ามีขอให้สุขีสุขขังมีพลังแข็งแรงอายุการขอให้อยู่นานเท่าที่จะนานน้ำลูกน้ำหลานน้ำกองทัพแห่งชาติเป็นพระองค์ใจต่อไปขนอยและขณะเขาเยื่นไปถึงที่ปรึกษาของ3 เราตับทหารกล้าพลอากาศหักเป็นดินทุกทานเยื่นไปถึงทานพันตีขนเงินบ่เนี่ยพอธรรมศาสตร์เนี่ยเจ้าบุญท่อนนะจำปาสักเนี่ยเจ้าไทยนะจำปาสักขนอยเดินพันเอกขั้นแทนจินดาวงศ์โดยเอกเข็มทิพย์โพโซนโดยเอกแก้วหอมสมบัติโดยเอกคำแดงนามวงศ์ขนอยและโดยเอกบุญเจียมพรพิจิตรขนอยประธานอุปริเตอร์ซีและร้อยตีบุญยุ่งกันหน่อยพันเอกคำแสนธรรมวงศ์พันเอกผู้ว่าแสงอรุณและทานโดยเอกแก่นตะขาดผู้มีใจกันหน่อยทุกทาน ที่ขน้อยได้เรียกชื่อดื้อน้ำก็ขอให้
ทุกครอบครัวลูกหลานบ้านได้เฮือนขอให้มีความสุขทุกประการขอให้ได้อายุมันได้ผลยืนได้เป็นหุ่นโพงใช้ให้กองทัพแห่งชาติคือสามเราทัพทหารกาพนาสันหาแผ่นดินน่านเท่าที่จะน่านในขณะเฮียนไปถึงหัวหน้าเขตทุกๆเขตหัวหน้าหน่วยทุกๆหน่วยหัวหน้าจุทุกจุขณะขอให้ที่งานทหารกาพนาสันหาแผ่นดินนี่ดำรงคงอยู่ตลอดวันคริสต์มาสจะมาถึงนี่ก็ขอให้ทุกครอบครัวลูกหลานบ้านเนี่ยเฮือนขอให้ความเจ็บจะได้ใครยังมีขนมทุกทานให้มีความสุขกายสบายใจคิดอันไหนขอให้ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการและขออนุโมทนาถึงครูบาอาจารย์ผู้รักผู้ใหญ่ที่มีคุณวุฒิและสมบัติมีศีลธรรมประจำใจทุกวัดทุกรัฐทุกเมืองทุกประเทศหน่อยขอให้อยู่ในระเบียบระวินัยขอให้เพิ่งได้ลูกหลานได้เพิ่งผ้าพุทธศาสนาได้สักการะบูชาเนื่องยุ่งตลอดไปขนอยและขนอยขอเฮียนไปถึงผู้รักผู้ใหญ่นายพุ่นนายพันนายลอยนายชิดนายจ่าทหารได้ตำรวจท่านอากาศแล้วก็พุ่นอากาศท่านทหารเรือพุ่นทหารเรือและนายลอยนายชิดนายจ่าทุกทานพอให้เจ้าหน้าประกาศเจ้าขายทุกส่วนหน้าด้านนอกและด้านในขอให้ในวันเวลาคริสต์มาสจะมาถึงนี่ขอให้ทุกบ้านเฮือนครอบครัวเฮือนซ่านที่เป็นพวงน้ำชาติบ้านเมืองอยากมีประชาธิปไตยให้ลูกให้หลานขอให้มีความสุขกายสบายใจเจ็บได้ใครจะมีขน่อยขอให้พัฒจากโรคไข้ไข้เจ็บทุกประการคิดอันใดขอให้ได้ดังสมความพ้อนปรารถนาของพวกท่านคิดขอให้ประสบผลสำเร็จนักการเมืองขณะก็ขอเฮียนไปถึงสภาห่มดาวทุกท่านอยู่ในสภาห่มดาวในวาระวันคริสต์มาสขอให้สภาห่มดาวทุกท่านทุกปรึกษาและหัวหน้าบริหารต่างๆก็ขอให้มีความสุขทุกประการขน่อยขอให้ได้กู้เอาศาสตร์กู้เอาแผ่นดินด้วยกันไปถึงงานออพอลลาวพาวเวอร์ทุกทานทีมงานและลูกทีมงานหัวหน้าผู้เป็นขอบอกก็ขอให้มีความสุขกายสบายใจและร้องลงมาที่ปรึกษาทุกทานก็ขอให้มีอายุมันคนยืนเช่นเดียวกันขณะเฮียนไปถึงลาวแคมเปญเช่นเดียวกันขณะลาวแคมเปญทุกทานอยู่ในลาวแคมเปญที่ว่าเป็นนักต่อสู้อยากได้ชาติได้แผ่นดินด้วยกันอยากได้ประชาธิปไตยให้ลูกให้หลานก็ขอให้ทีมงานขบวนการของเราแคมเปญนี่ขอให้ไปรอดปลอดภัยมีความสุขทุกประการขน้อยและขน้อยขอเปลี่ยนไปถึงดาวฟรีลมทีวีคือทานดีเชอร์นอกก็ขอให้ทานได้ทีมงานทานประสบแต่ความสุขใจสบายใจทุกประการปราศจากไข้ไข้เจ็บทุกอย่างขอให้ได้พบแต่ความสุขขอให้ได้ประชาธิปไตยเขาให้ลูกให้หลานและนักการเมืองทุกนักการเมืองขนอยทั้งธรรมสภาทุกท่านเช่นเดียวกันลูกหลานขอสักการะบูชาครูบาอาจารย์อยู่ในธรรมสภาทุกพระองค์ก็ขอให้มีความมันคงทะนุ่งแกนขนอย
เป็นหงโพหงไส้เป็นดอกไม้ที่ช่วยชดงดงามเป็นบอนสักการะบูชาดอกไม้ของไอ้ดูหลานกันหน่อยอันนี้ขน้อยออกมานั่งในหน้าจอมื้อนี้ประเด็นมื้อนี้พวกเฮาจะไปเว้าถึงพักตลาดคนชาติต้นแผ่นดินและเขาส่งพวกสสเขาหรือว่าส่งพวกทีมงานเขาออกมาขยายอยู่ในอเมริกาแคนาดาหรือฝรั่งเยอรมันแล้วแต่เขาส่งมาพี่น้องถ้าคนลาวเฮาทุกคนนั้นบ่หวังอำนาจบ่หวังเงินตราแน่นอนบ้านเมืองเฮามีประชาธิปไตยบ่ไว้กษัตริย์บ่สาบเอาไว้ถ้าพวกลังกาวนี่ยังหวังอำนาจเงินตราอยู่มาความบาดนักการเมืองต่างๆหรือว่ามาช่วยใส่คนยากคนจนอยู่ในอเมริกาหรือว่าแคนาดาเยอรมันฝรั่งนี่อันนี้พี่น้องก็ขอให้พี่น้องนั่นมีศีลธรรมประจำใจว่าก่อนจะรับสมบัติทั้งพวกมูโจรนี่พุ่นชาติพุ่นแผ่นดินให้คิดว่าบาปมันมีจริงกรรมมันมีจริงพี่น้องบ่ซาก็ไว้บ่ไว้ก็ซาพี่น้องเรื่องนี้แน่นอนว่ามันถึงตัวพวกทานแน่นอนพวกเขาเหล่านั้นที่ว่าเขารับเงินมาหรือว่าเขารับเหรียญมาแน่นอนพี่น้อง100%พวกนั้นจะไปก่อนเฮาจะได้เผาก่อนเฮาเพราะว่าเขาใส่เบิดอายุแล้วเขาใส่เบิดสิทธิ์เบิดอำนาจความสัญญากับเขาแล้วเขาบ่จงคือเช่นเดียวกันก็บอกไกรสอนพรหมวิหารหรือว่าสุพรรณภูมิสุวรรณวงศ์แบบเดียวกันเลยแก้วนี่มันจะบ่ไหวแก้วมันส่งเสริมมาโดยเงินตาอำนาจบาดใหญ่มันโดยเงินถ้าเมื่อมันส่งเสริมเจ้าได้แล้วมันให้เจ้าเฮ็ดเวียกเจ้ากระทำความบริสุทธิ์พุทธผ่องคนลาวเฮาด้วยความสัตย์ซื่อเฮาจึงได้มาอเมริกาแคนาดาฝรั่งเยอรมันนี่ก็ย้อนความสัตย์ซื่อเพราะฉะนั้นความสัตย์ซื่ออันนี้พาเฮาต้นเหวเดี๋ยวนี้ก่อนเฮาจะหับของขวัญจากมูโจรพวกนี้ให้คิดพิจารณาว่าตัวเองออกมาจากประเทศลาวด้วยอำนาจไผใดขาอำนาจไผใดเฮาดีตีนเฮาส่งแม่นพวกใดเฮาควรจื้อไว้เฮาควรจำไว้เขียนใส่แผ่นเฮือนหรือว่ากระดาษหรือว่าเอาเข้าคอมพิวเตอร์หรือว่าเอาเข้าในสมองไว้ขน้อยอันนี้ขน้อยเขาฝากความนี้ไปถึงทุกทานผลงานของนักต่อสู้กำลังไปได้ดีกำลังเดินสะดวกพี่น้องเรื่องของ3ดาวทหารกาที่ว่าเฮ็ดขึ้นมานี่แน่นอนมีถนน3เส้นนี่แน่นอนโดดแดนบ่ต่ำกันเด็ดขาด1สัญญาอนุสัญญา54 62 73ของพวกเฮาเพื่อจะต้องไปฮอด62นี่มันหนักหนาได้ขนาด62มี14ประเทศวิจิตรลาวได้54มี9ประเทศได้ขนาดได้73ลาวด้วยลาวร่วมกันเช่นสัญญากันมีกฎหมายว่างออกมา18ข้อเมื่อกฎหมายเหล่านั้นที่ว่าเขาบ่เอาเขาเนี่ยอยู่ในหัวจิตหัวใจเขาดึกล่างและเขาฉีกทิ่มตอนเขาฉีกนี่มันก็ผิดกฎหมายแน่นอนเลยมันผิดรัฐธรรมนูญมันผิดวัตถุกอย่างแหละเพราะฉะนั้นมันจังพยายามขายดินตอนหญ้าขายวัดว่าอารามขายพระชงองค์พระเจ้าขายเปิดทุกอันเพราะว่ามันแน่นอนมันคิดว่ามันจะอยู่บ่ได้ถ้ามันขายแล้วถ้ามันหนีไปมันคิดว่ามันจะเป็นฮีโร่อยู่ประเทศใดประเทศหนึ่ง
มันสิมีเงินมีทองมากมายอยู่ในถุงมันจะบ่จนมันจะจนแต่เฉพาะพรรครัฐที่ว่ารับใช้มันอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นลูกแรงตีนมือมันในปัจจุบันนี้เป็นลูกแรงตีนมือจักรพรรดิแก้วพี่น้องใช่แล้วมันก็ขาดทิ่มพี่น้องให้คิดคักๆพี่น้องข้าราชการทหารตำรวจพอให้ชาวนาอยู่ในประเทศนี้พวกทานมีสิทธิ์มีอำนาจอยากจะเฮ็ดอีหยังอยากจะทำได้แบบใดไม่ค้อนพวกท่านก็มีชาติกระเบื้อทานก็มีก็ขอให้พวกท่านน่ะคิดพิจารณากันเองขอหับสายมันสบายดีขน่อยโอ้ยสบายดีไม่ต้องขน่อยหรอกย่านตายไว้เอ้ยไม่อยู่ดีไม่แห้งสบายดีสบายดีเอากันออกสดวันนี้แม่นแล้วออกสดเดือนนี้บ่โอ้ยมาเห็นนั่งน่ะโลกควายว่าคิดสมัติเซนต์คอร์สเซนต์แคทอยู่เป็นเรื่องทู่ว่าสนอโอเคเอานี่ก็ขอให้มีในวันคริสต์มาสก็ขอบพวกเงินซ่านลูกหลานอยู่ดีแม่งเด้อท่านเด้อมันคือกันเช่นกันกับทานนั่นแหละนักต่อสู้เฮาต้องหันหน้าเข้าใส่กันต่อสู้เรื่องทหารนี่เรื่องทหารมันเว้าย่อเลยคือลุงผู้อยู่นำนี่เราดีตายแล้วแต่ว่าเราไม่อยู่นำแล้วเป็นสายโสดคอนเฟนที่เก่าอยู่สารวัตรนั่นตอนรถสารวัตรนั่นครับแล้วกำจัดคนนั่นน่ะเป็นบอกคนเอารถถังรถยังมาไว้ที่จะมาซ่อภาคซีนะโมเมนต์ธรรมดาเลยว่าเนี่ยของขั้วนี่มีของขั้วทหารเขาโจรเรามีแต่ผู้คนที่สองคนเป็นออทิซึมนะกระแบนมากคันว่าของขั้วเคบีครับลุงก็บางว่าโอ้ยสิได้ดิน้องก็สนุกว่าเอามาสิได้ก็เลยเพิ่นแล้วอ่ะถึงดูถึงเมียถึงไม่เอามันเนาะเป็นทหารกระแบงมันปันชวนมาทหารกาในจังหวัดนึงก็ได้ตัวบอกกันน้ำกันเลยเนี่ยในพุ่นน่ะในพุ่นแจ๊สเนี่ยในพุ่นแจ๊สเนี่ยไปห่วงนี่ลูกมันน่ะใส่เครื่องมันน่ะโอเคอันนั้นเครื่องเกรดเอเห็นมั้ยคอยรู้ว่าในพุ่นแจ๊สอยู่เนี่ยเรื่องมันนี่ขอพูดไปนี่มี7 คนมี6 คนผมพูดไปทั้งลูกทั้งเมียไปหาแล้ววันนี้6 กับลูกน่ะไปซื้ออะไรแล้วตั้งแต่พวกกันน่ะทหารกล้าแต่ข้าวแต่ข้าวว่าจากไรต้องการโซต้องการนี่ยังที่ว่าที่ลือฟื้นสัญญา18 ข้อนะแล้วแม่นได้เท่าไหร่คนแล้วคิดที่สั้นนะนี่ว่าเสียจะต้องจะสร้างหาดูนั่งสกุลบัวจูมันน่ะUACXOUM มันน่ะมันมีหาอยู่มันโอเคขอบคุณก็ตลอดแต่ว่าในคนสนใจก่อนกับเพื่อนพ่อก่อนนี่ก่อนกับเมียก่อนทายหูแล้วเพื่อนนะอยู่วอชิงตันดีซีเพราะว่าสำหรับก่อนพวกก่อนนี่ก่อนจะซอยพอทานเนี่ยมันน่ะโฟจุลายนะเป็นเหตุเป็นวันเล่าวิทยกนะโฟจุลายนี่ผมจะว่าเป็นเหตุเป็นวันแฟมิลี่ของเล่าวิทยกและทบพ่อกันเขาจะใส่เป็นคุปีที่น้อยนี่หลังจากที่ว่าเราไปสังสรรค์กันที่ว่างานนั่นอยู่พวกอาเนอร์เด็กหน่อยเฮ็ดอาเนอร์น่ะเขาจะไปเรื่องจุฬาโซ่เขาจะไปกับลูกข่อย4 คนไปซอยคนเก็บขี้เหงื่อเป็นซอยคนนี้ซอยนี้ทางมันนู่นน่ะบ่ซอยหรอกพระจูพระเหล้าแดงบักใช้หัวหลุมซื่อๆไปจะสร้างมันแต่ว่าบ่อยากว่ามันยาวไปแล้วบัดนี้เข้าใจกันผิดไปประสานกับลูกชายผู้คน
นี่ยังเบิ่งเราเฮ็ดเบียดอย่างตอนนั้นเราถือทุ่งเราถือทุ่งอเมริกาแล้วคอยอันถือทุ่งลาวแล้ววันนี้ได้แชร์กันถือปืนที่ว่ายางน้ำกลกันที่ว่าตอนพ่อสรุปนะตอนสรุปล่ะแต่ให้ยางไปหาลูกชายนั้นไม่ลูกชายกบอายุ21 ปีแต่ว่าเพิ่นสิไปทหารปีหน้าเนี่ยเพิ่นสิไปทหารปีหน้าเนี่ยเพิ่นเป็นผู้แก่เพิ่นเป็นผู้ยังนำอันน่ะโลโยลาเรียบอนน่ะนะไปจอยได้3 ปีเลยแล้วกลุ่มเดียวกันน่ะก็พวกกันไอ้ออดที่ยังหั่นน่ะโอเครู้แล้วกลุ่มเดียวกันเฮานี่เดียวกันกับกลุ่มเดียวกันก็เป็นคนแจ๊สอีหยังที่ว่าเป็นทายหูบอกว่าใน3เราทหารกาเห็นอยู่พูดได้แต่จะมาเล่าเป็นอันนี้เดียวกันนั่นแหละแบบมันทหารฝรั่งเศสจะเล่าเรื่องนั่นแหละแม่นถูกต้องแม่นจะใช่เป็นประมุขเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นรักอยู่เดียวนี้ทำจังได้กันที่จะได้คิดคนเด้อเขาว่าออกรายการนั่นนะมันเป็นหนังเลยทีวีมันเป็นหนังโอ้ยมันเป็นยังไงคิดคนระเบียบเนี่ยทำไมว่าเนี่ยแต่แม่นละต้องคิดหลับเพราะฉะนั้นจะว่าเป็นยังกับยาห้อหักแท้งกันเป็นยังไงก็ตามแก้มันมีจุดประสงค์เขาถือโอกาสพวกนี้มันสิบอกประวัติมันยาวฉันสิบอกให้ฟังรู้บ่ได้ดอกเพราะว่าก็อย่างนี้เป็นคนที่มักสอบอ่านประวัติศาสตร์อ่านนั้นเรื่องอะไรนะเป็นบอกเราจะอย่างว่าคือเขาเห็นสงครามกันกับแก้วกับเบียดแต่สิเขาพอไอ้หมู่เขามาประเทศการเที่ยงเขานะเป็นบอกแล้วเราเนี่ย16 จังหวัดกันของเราเนี่ยมันนั่นวันนี้ฝรั่งกับแก้วเขามาเมืองเราฝรั่งมันบอกเลยว่าเขาเป็นประเทศลาวเลยมันชื่อว่าเขาเป็นเขตย่อยเป็นบ้านเนี่ยมันแม่เป็นเวียดนามไปสักไหนเห็นบอกยกตัวอย่างว่าอันนั้นนะฝรั่งที่ก็มีเอฟเป็นบอกเรื่องสู้นะไม่แทนนะแต่กล่าวว่าไม่แทนเอาหุ้ยเลยวันนี้ที่นั่นเบียดตีได้ที่ฝรั่งแท้เบียดเส้นไม่เส้นนะเอาไปเป็นเดียนสู้ไปเลยจ้ะเนี่ยเดียนสู้เห็นบอกเพราะฉะนั้นคือว่าพวกเขานี่รุ่นเขาเขาต้องจับไว้เพราะฉะนั้นน่ะจังว่าอันนี้มันลูกชายเลยเขาจบออกมาเขาUniversity อย่างเขาแกะออกมาแต่ว่ามันมีเคลมบุ๊กคนนะเขาบันทึกแบบคนอังกฤษบันทึกเรื่องเล่าของประเทศเท่านี้แต่คือแฟนเมย์ว่าสู่เขาฟังว่ามันต้องหอมันจะหอจังไหนล่าเขาเนี่ยเป็นคนรู้คนมันชื่อเซ็ตสุดจริตก็ใจว่าแล้ววันนี้เวลาสิฮอดเนี่ยฝรั่งมาพวกจับไปพักซะคอยสิเฮ็ดขันว่าเฮ็ดจ้างก็ได้พวกเจ้าพักพวกแกวมากทิ้งมันนี่บักฝรั่งไม่เห็นนี่บัดนี้บักฝรั่งมันว่าโอ้แกวนี่รู้มันได้ดีขี้ขาดเห็นบ่มันว่าอะไรในปุ่มในบุ๊กกันได้คอยมีหนังสืออยู่เดี๋ยวแฝงกันเขาจะเอาให้กันเบิ่งโอเคแล้ววันนี้นะเพราะฉะนั้นจึงว่ามันมียิ่งสองมาเบียดสามมาข้างๆนั่นทางครัวนะโอ้โยแล้วเวลานั้นเวลาเสร็จสงครามมุ่นญี่ปุ่นมันบอกญี่ปุ่นเข้าไปเป็นบอกเขาคิดตีจีนญี่ปุ่นมันเชื่อโอกาสเข้าไปเป็นบอกเพราะฉะนั้นจะว่าไอ้อันนี้เรื่องนี่เขาต้องดื้อสื่อมาใหม่นั่นแหละอันนี้นะนี่และเขาจะนี่เห็นบอกได้คนถามมาว่านักแทงนี่เฉพาะอันปิ้นที่ชูเดสัญญาณน่ะนี่ปุ่นเขามีเรียบร้อยดีแล้วก็บางคนถามว่าน้ำแทงมีได้เช่นนี่บอกนี่เขามีเบิดนี่เห็นบอกเขามี
มีบททั้งสองนะเขานะมันสิถามจังได๋ก็ยานี่ได้ถูกต้องอันนี้กฎหมายรัฐบาลนำผู้อันนี้แม่นได้เส้นเอาทุ่งขึ้นทุกวัดใดทุกบอนใดนี่เห็นบอกได้เส้นเลยนี่อันนี้บ่ได้ไปขี่คุยนะเพิ่นถามมาก็เลยให้โชว์ให้เบิ่งได้ให้เพิ่นเบิ่งนำเพิ่นนั่งเบิ่งอยู่ดอกเบี้ยนี่นะผู้เพิ่นถามมาฮะจะมาเขาบ่ต้องอันนั้นหรอกเขาบ่ต้องซื้อซ่าเขาบ่ต้องไปซ่าคนนั้นเขาจะมาย้อนคนจังซั่นน่ะเขาอันน่ะเขาเสียบ้านเสียเมืองเขาหันทานนั่นน่ะเขาบ่ต้องซื้อซ่าหรือว่าเขานี่ทำแข่งกันตามแล้วทหารด่าด้วยอดีตทหารแล้วก็มีผู้อาวุโสที่ว่าทำได้พ้นเป็นลับแล้วก็นักเอานับถือผมคือพ่อคือแม่เขาปีบอยังเหลือรอบขี่พระแก้วพระบางมากนั้นแม่นถือว่าสั้นอันนั้นจะว่าพวกข่อยมีข่อยได้ข่อยก็แท้ไปสนับสนุนเรียกว่าเรื่องซีเรื่องยังที่ว่าอันนั้นอันนั้นอย่าลืมเดือน2018นี่2ธันวานั่นพวกเขาเจ้าเอาประท้วงอย่างใหญ่โตนะขอให้ช่วยกันอยู่ไสทุกอเมริกาเลยพวกเขาไปขอเบิดไปได้ทุกเมืองเลยเฮ็ดได้ทุกเมืองเฮ็ดได้ทุกเขตบ่แล้วอยากไปร่วมมันได้หลายเลยนะมาอยู่นี่มันหลายเลยอันยากเลยอยู่ในรัฐข้าพเจ้านี่รัฐนี่น้อยนี่มัน360กว่าคนพุ่นน่ะมันน่ะนะคนมันจะแท้น่ะเข้าใจบ่มันสิได้เท่าไหร่ไปแกงขี้นี่มันฮู้เลยน่ะไว้ฮู้กับสิย่านมันบ่เขตเฮาน่ะบ่ได้ย่านนะจังได๋เฮาก็ต้องให้มันคือกันเลยมื้อหน้าที่ขึ้นไปทั้งอีเดน้อยที่กาโกมีหมู่อยู่หั่นสิไปแหวมาโลดนี่อยู่หรอกแต่บ่มีหมูคือเจ้าได้ล่ะข่อยมีแต่กระหอกเด้ดีมีหยังก็โอเคสิเฮ็ดลาบกระหอกสู้กินอ้าวบ้านฮับแบบบ้านนอกเข้าเลยนะพวกแม่นเด้แม่นจะหาเจ้าล่ะสิบาร์บีคิวเหรอมันแซ่บเลยได้เลยเนี่ยเหมือนกันเนาะแต่ว่าเว้าถึงบ้านเมืองเฮานี่ก็ค่อยเข้าใจแล้วค่อยเข้าใจเรื่องประเทศศาสตร์บ้านเมืองเฮาการเป็นมานะตั้งแต่ฟื้น700ตายพุ่นนะตั้งแต่1783 or 17 ท่าน700กว่าคนขึ้นมานะเพราะว่าเป็นจะน้อยดิเป็นจะน้อย4 ปีศึกษาเว้นคนขั้วเรื่องอดีตประวัติเพราะฉะนั้นจึงว่าแต่ว่าเป็นทหารบอกเป็นทหารวันนี้มันคืออะไร69นี่มาตลอดเด้อเท่าทุกมื้อนี่นะโอ้ยคู่มือนี่เป็นทหารอเมริกาแล้วเว้ยHomeland Security เด้เฮามีได้ยุทธวิธีเฮามีโฮมแลนด์มีทหารกามีทหารกองทัพแห่งชาติมันก็สามัคคีกันสร้างความรักความแพงแม่นอย่าน่ะเรื่องความรักความแพงนี่น่ะคือสลาวนะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีแต่เขาขัดเมืองเขาแต่เขาแบ่งแยกเขาให้เขาแตกแยกกันน่ะเขาก็เอาผลประโยชน์เนาะเห็นบ่เอาประโยชน์นะเห็นบ่พวกผู้ค้าไปประชุมใหญ่อยู่ในมินนิโซตาเดี๋ยวนี้พวกต้นนี้ออกจากแล้วแรงเขามาทหารกามากมายได้บัดนี้จะเป็นพยานนะบัดนี้เห็นบ่โอ้ยานั่นเด้อหมอที่ทายฮู้มันก็เฮ็ดเบี้ยให้เขาได้หูอยู่ทายฮู้อันนั้นนั่นนี่อันนั้นสั่นนี่สินะทายแก๊บขอเจ้านี่ให้เป็นอันไปเอกแล้วเพราะว่าอันไปทรงสการโคโนเนลผู้นี้เด้โคโนเนลผู้นี้อยู่มีวกี้มันอยู่ใกล้ๆกันเด้เลยคำสั่งด่วนมาให้ไปเลยไป4 คนโอ้ยไปใส่เกรด A คือแขกเหลืองมันสูงสีฟ้าแล้วก็หมวกคือ
คือหมวกแดงเขาน่ะก็ใส่อันน่ะหมวกทหารอากาศนั่นน่ะทหารปลาแต่ว่าโอ้ยเขาถ่ายแม้แต่ผู้สาวอันเซนโดก็ยังย่างเขาไปขึ้นเขาเงินนั่นเด้มันงามเด้เว้ยไม่อย่าดื่มเด้ปัญหาน้ำแตงตายก็มาเห็ดเห็นได้โอ้กับโอ้ยมันก็หัวหนาวอยู่แถวนั้นเลยเขาเป็นหัวหนาวสร้างเทพดื่มไม่ได้คนจ้างเท่าไหร่เห็นบอกที่ผมเนี่ยทำสุดทอนอยู่ที่สปอยหัวหน้าสั่งมาลูกเซยเลยมาสั่งโอ้ยก็ลูกไปโดนแล้ว3 คนแม่ลูกพ่อไปได้คุยอยู่ในมือนั้นวันนี้ไปแจ้งผม9 โมงกลับไปว่าเฟนโรซิวิตอยู่ไฮพอยนอร์ทแคโรไลนานะเวลาคำสั่งนี่ก็ว่าผมตามคำสั่งเลยนี่บริสุทธิ์ก็ไปยังเบ็ดไปแล้วเดี๋ยวแต่มันมีเมื่อ3เราทหารป่าจัดงานที่ใช่กะพอดีพอกันนะนั่นต้องสังสรรค์มวลซืนกันไม่ยังกะยาซ้ำยังไม่ชีวิตอยู่แต่มันมวลมันนั่นเป็นยังกะตามมันเสียมากเขาต้องปรับปรุงใหม่หมดแม่นดะแต่บ้านเมืองเขาลูกหลานเราคุณเพราะว่าเขาทำมาเราพิโรธแต่พวกโจรห้อยพวกอันนี้ผ่านเลยแต่ว่าเห็นก็ดีใจแต่ว่าเห็นหมู่เห็นครูขนาดล่ำบ่เคยล่ำจักเสือมันยังไปหาล่ำแนวนั้นเรื่องนี้ใช่ป่ะตอนนั้นมันรักสวนมาเกินสมดีไทยบ้านดอนแดงกันท่องดีมันท่องดีซึ่งมันท่องดีสมดีสมดีมือยังเป็นเรื่องเดียวกันไปเรียนที่ซิลิตอน1969อยู่มันอยู่ทีวี10ทำดีทันมันอยู่ทีวี10นั่นพวกคนเล่นลูกคุณคนเล่นลูกคุณลูกเคยเสด็จนะตอนปี10แล้วคอยอันอยู่ทีวี21กำลังโหดกำลังโดนลอนตลาดนะแล้วเรื่องไปปฏิบัติงานอยู่ทั้งสุขุมวิทอยู่ทั้งอยู่ทั้งเงินข้ามบุญอยู่ทั้งเงินข้ามอยู่ทั้งนั้นบุญต่อแสดงเขมรเสียลำพังบุญลงไปทั้งดินเลยแต่ยังว่าเป็นทหารตัวน้อยออกจากวัดทิ้งไปแล้วไปเป็นทหารเลยเขาไปยิงปืนไม่ใส่แล้วเลยมาฆ่าเลยไปยิงปืนในพื้นสายเล่นเลยตัวเองว่ะพอมันตกใส่ข้างหน้าโอ้ยสั่นไปเลยทุกคนมือที่ตัวโอ้เป็นตลกขนวเลยอย่างว่าไม่ยังกระยามันสิไปละมันอยู่ก็ได้ละมันอยู่ก็ได้ละเพราะว่าโลกโบเสือมันเด็กมันเต็มเศร้าโลกแต่ก่อนมันนี่โลกเขาเห็นนะบัดนี้เขาโบเสือหัวคนนี้บัดนี้สิว่าจะให้เขาก็โบเสือเป็นหมอเพราะฉะนั้นจริงว่าอันนั้นนะเป็นอย่างนี้กระยาพี่น้องเพื่อนพี่น้อง3เราทหารกล้าหรือว่าอย่างก็ตามไปอยู่ดีนี่เมื่อคนในเวลาจิตปีใหม่สิมาถึงนี้แล้วก็คิดสมาร์ทมาดีๆและขอให้มีความสุขความเจริญมีเอามีอยู่มันควรยืนปัจจัยทุกโศกโรคภัยเป็นอะไรก็ให้รักให้แข่งกันคือลูกพอเดียวแม่เดียวกันนี่ถึงว่าเฮาเสียนั่นว่าแต่ร่วมกันเฮาอยู่แต่กูนี่เฮามีจะตายนะแม่นเด้อมีแต่มันขาเฮานะมันก็หลอกมันขาได้คันเฮาแตกมือเห็นบ่มันหลอกเมื่ออยู่เห็นบ่4-50คนว่าไปหยังก็สาธุแนวบ่มีเล็กน้อยมีแต่พวกผู้เฒ่ากินเงินน่ะเพราะได้สิจงเหลือมาให้พวกเฮาแน่ซ้ำพวกเฮานี่ตายเนาะมันเอาเมื่อน่ะมันเอาเงินจังได๋ล่ะขาแข็งปากแข็งบ่ได้มาเห็นบ่เอาอ้ายเพิ่นจะเว้านำโอเคเอาเชิญเลยสบายดีโคศกสบายดีกันเนาะสบายดีอันนี้ตามเบิ่งข่าวน่ะของสถานีลาวพิโปกพาวเวอร์ของท่านอันนี้นะพิษณุหลายคนทีมแคนาดาเนี่ยทีมจอร์เจียเนี่ยอันนั้นว่าคนล่าอยู่กันก็สิ่งต่างๆ50 กว่าคน
เมืองดาวสันมีแต่พวกที่ทายแต่ก็เพราะว่าเขาซ้อนไส้อันซีทันดอนกับอันข่าวอีหยังนั่นสกุลพระวิหารกับพ่นพ่อนนี่แหละซื้อพ่อนนี่ใช่สมพรใช่สมพรก็ไม่สมพรแต่ว่าอะไรใครเจ็บทุเรียนหรอกวันนี้มีสำหรับอเมริกามันโมสิ้นเตือนหมดมันอย่างเด็กๆเขาเอาร้านเมื่อนั้นไปจนเขาเอาขอโทษเองว่าแบบเปื่อนหมอยบุทันปงเนี่ยเมื่อกินม้าแล้วหันมันบุรีไปให้เขาเห็นอย่างไปดูคนต่อคือฟังไผ่เขาฟังเรื่องบุรีนั่นแหละมันดีหลายดีสำหรับอเมริกาแหละเจ้านายเขาเบิกให้เข้าแต่ละเดือนนี่มันเท่าไรยังขี้ได้กับคุณนึง400-500ถึงเมื่อ5,000 บาทคุณน่ะแม่นเลยแต่ยังไม่ได้อีกคนนั้นสำหรับคนเองนี่หารเบาเพราะว่าถือมาแล้วไปนอนพวกหมออยู่รัฐเม็กซิกันไปพาหนาขนาโดยเสีย85,000ไหนนั่นแหละแล้วจะออกพวกหมอแล้วเขามาให้เส้นอยู่เพื่อนทีเส้นนี่ให้คอยเสียบอกเป็นว่าบอให้เจ้ารับรู้น้ำจะรับรู้น้ำว่าอะไรอีโคแมนว่าอะไรไม่ได้แชร์ใจแล้วการมันดีเนี่ยนั่นดีสำหรับบางที่เขาก็สิหายแล้วก็คนที่เมืองดาวตัดโซออกคนนึงคุณ10,000เนี่ยบางที่กับแมนก็ดีเบิร์ดทูแนวแต่ว่าสำหรับเราเองนี่วันนี้ดีสำหรับอเมริกาบทเสียงบประมาณเบาแดดของเบาจีเบิร์ดเท่านั้นแหละโดยขนาดเอาขอให้มีความสุขทุกประการเด้อกันเจ็บจะได้ใครยังมีขอให้ครอบครัวเพื่อนสร้างลูกบ้านอยู่ดีไม่แห้งเป็นเดียวกันต่อสู้ด้วยกันต้นเฮาอย่าหนีจากกันทุกคนเราหันดะร่วมกันเฮาอยู่แตกงูเฮาตายคือคนออกผ่านมานะครับโอ้สอบถูกต้องหลายอันนั้นคันผู้เดียวนี่ไปใช้กับหัวหายหนังเนี้ยรวกใส่หมวกหัวคัน2 คนนี่ก็หน่อยคิดว่ามันดีนะทั้งกันได้กับฝากเข้ามาคมแพงไปเด้อทั้งอีเดนอยชิคาโกเฮาเคยพบกันเคยพอกันความหวังของเฮายังมีสติเฮาปัญญาเฮายังเสียงขาดอยู่แน่นอนพี่น้องอำนาจวาสนาเฮามันจะบ่ตกเรื่องนี้ถึงว่ามันตกแต่คิวเฮายังดิวตาเห็นประเทศลาวอยู่พี่น้องการเบิ่งแย่งการดูแลพี่น้องมวลชนคนลาวรักษาแผ่นดินด้วยกันอาจจะอยู่ร่วมกันไปได้ถ้าว่าคนพ้นชาติพ้นแผ่นดินประเทศการนี่เขาจะบ่ฮับเข้ามาในหัวมุกหัวใจล่ะฮับเข้ามาในสมองของพวกเฮาอันนี้ล่ะขอความเข้าใจเด้อท่านนี้ดีหน่อยพี่น้องผู้ชมผู้ฟังที่เคารพและนับถือทุกทางถ้าเฮาตอนเฮาหนีมานี่เขาหน่อยอยากเว้าย้ำอีกครั้งหนึ่งหรือว่าสิเว้าคู่มือเนี่ยตอนควรน้ำด้วยน้ำของทั้งไห้ทั้งห้องย่านบ่งมย่านใต้น้ำของบ่จักนุบหาแม่เจ้าคงค่าพญานาคพญายังมาซอยความแล้วยังหุบเอาขี้ดินใส่หัวอยู่ขอรับสายกันหน่อยสบายดีกันหน่อยสบายดีสบายดีทานน้ำแข็งโดยกันหน่อยสบายดีสบายดีเนาะครับพี่เจ้าอยากท่านว่าอันรายละเอียดเป็นมันว่าเท่ากิ้งแก้วนี่เท่าวงกิ้งแก้วนี่เสียอยู่ใส่กันแท้เสียอยู่ใส่เราอันนั้นคือที่อยู่เมืองดาวเพราะว่าการเพิ่มจบนี่เพิ่มอยู่ที่ดินเลยแต่ว่า incinerate ก็คือว่าภาษาincinerate นี่หรือว่าเผาเรามันเผาอยู่ที่ดินเผาอยู่ที่ดินเห็นเขาเก็บเป็นเลขเขาส่งมาให้มีเหรอวะมีแหละนะเขาส่งมามีหูกระบอกหูกยังเดือดร้อนแต่โอ้ยกระบอกกล้าว่าออกแต่มีซื้อมีหูกสักแน่โอเคกันมีเดี๋ยวเสียเอาไปก่อนโอเคเสียเอาไปก่อนเพราะว่าคนผู้เขี
ที่ยวนี่นะแล้วก็เอากระหักเราอยู่เราเป็นเราอยู่แต่ว่าในเมื่อเรามาในนี้นะเรามาในนี้เนี่ยตอนนี้เราบอกคือถึงว่าคนเขาดีมันจะเป็นไรมันเสียหายทำไรแต่ว่ากันเราเสียกันอวยพรให้จะไปดีแต่ว่าการเงี้ยเลยครับน้องท่านผู้จัดเดือนในแค่เราเสียทำหัวเสียบางนี่นะเพิ่งซบบางมือวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เขาก็เก็บกระดูกนะโอ้ถ้าว่าเด็กนี่ท่านมาว่ากำลังทำจะว่าขึ้นแล้วนี่เรามาอยู่สนิทโบบอกคือมันตาคือมันเล่าโง่เมืองเล่าอีกนะผู้ชมมาให้ก็ไปแล้วมาแล้วไปมาเล่าก็ไปบัดตอนนั้นท่านมาว่าที่ปอมเรามาแล้วอยู่ไปว่าเดี๋ยวนี้แล้วกลับเมื่อมาล่ะคือที่มันเราอดบ่ทนบ่ได้เขาไปตายทั้งดุก็เมี่ยงนะจะเห็นเป็นแนวนั้นนะมันเป็นจังซั่นน่ะตามผู้ขาดคิดเขาก็ใส่อยู่ได้เนี่ยอยู่ในโทรศัพท์นี่ลงกิ้งแก้วนะโอเคแปลว่าอันน่ะว่าวันศุกร์นี่เนาะเราเชียร์วันศุกร์นี่เนาะบ้านวันศิษย์ดังพุ่นแล้วแต่ว่าเขาจะเพิ่งมันเพิ่งวันศุกร์กับวันเสาร์นั่นน่ะพอวันจันทร์วันอันนี้เขาจะเก็บกระดูกมือวันบ่วันจันทร์กับวันอาทิตย์นี่แหละ2 มื้อนี่แหละเขาจะส่งมาให้ใหม่ๆนี่นะมีรูปยังคักหนึ่งรูปยังคักแน่นะต้องกระบอกก็จังว่าอาจารย์ท่านเอาออกมามันอยู่ในช่วงต้องหัดสายจนเมื่อมาหลังจากนั้นนะครับจะให้คนมีเรื่องการด้วยเพราะว่าพวกอันนี้นะคนนี้มีกับสมสวัสดิ์ใครสุดเลยใครสุดที่สุดก็พูดอย่างนี้อันนี้แน่นอนพวก50ท่านนี่ก็บ่ถึงดอกแน่นอนได้กินแช่น้ำแข็งนั่นแหละถือว่าสิแช่น้ำแข็งมาหรือว่าอันนี้แน่นอนอยู่แล้วพวกได้รับใช้มันนี่กันเบิดผลประโยชน์ขนาดทหารของเขาอยู่ในประเทศลาวกันเลยเมื่อจบเบี้ยบำนาญน่ะมันมาให้นั่งอมหัวกระตีนอยู่หั่นมันคิดคักตะบ่ผมมียังดอกบ่มียังครับใส่บ้านผู้คานนี่นะบ้านผู้คานนี่12ทานมันนั่งอมหัวกระตีนอยู่หั่นบ่มียังอยู่สารวัตรนั่นน่ะมีต้นจากลาวนะอยู่สารวัตรนั่นอยู่โตบ้านน้องนกกระแตงหั่นตั้ง12คนพุ่นแต่รับใช้เขาตะกี้ของคนเราถึงมันชัดชื่อแม่นบ่ล่ะได้ยินอยู่เจ้าว่าอยู่ว่าเขาก็ฮู้ว่าเขาผมอยู่แล้วแต่ว่าบ่มียังนะมีเพราะว่าเขาเจ้าบ่มี power บ่มีเงินบ่มีคันให้เขาเจ้ามันนับตั้งแต่ประมาณแต่นั้นแม่ผู้วัยเนี่ยนับแต่ว่าเฮ็ดการเนี่ยประชาชนคนละเรือนนี่บ่มีหยังครับบ่มีนะเรื่องนี้คือว่ามันยั่วเอาพวกกัน50คนเมื่อนี่นะเอาคนนึงกินเงินเดือนของอเมริกาคนนึงบ่ต่ำกว่า$500แต่เงินจำนวนนั้นหั่น50คนนี่หารเบิ่งมันเดือนนึงได้จักพันแล้วเมื่อบำรุงมันยั่วผู้ใดมันยั่วคนมันเองเมื่อบ่ได้ยั่วคนเฮาเมื่อคนยั่วคนเฮานี่น่ะพวกมีโตอาการให้แล้วเมื่อโลดบ่มีปัญหาจังว่าให้เมื่อโลดนั่นก็บ่สนับสนุนเจ้าแล้วมันมีหยังดอกเจ้าไปเกินกินนั่งองค์ขะอันนั้นไปหาซื้อปูกันนะจังว่าก็ติดคุกแล้วล่ะเรียกว่าคนซื่อๆล่ะโอเคคันน่ะมาฮักประเทศอเมริกาฮักคนลาวนอกเฮานี่อยู่ในที่นี่แต่ไปอยู่ในอเมริกาเป็นประชาชนอเมริกา100%เป็นฮักอเมริกาเป็น100%ถ้าว่าได้ฮักหลังจังเบียงอเมริกาเด้อมันจะฮักเด้อไอ้ท่านแต่ละบุคคลนะประมาณโอเคพอมาอยู่ตรงนึงอย่างนี้ไปอยู่ตรงข้างนี้ประมาณได้คือเป็นที่จะว่าพวกตาม40คนอยู่ไทยแลนด์กันไปหาสู่เป็นเซ่ๆกันนะบางคนเป็นคนลาวเป็นคนลาวอยู่แต่ว่าเจอบ่ฮักอเมริกาอันนี้แหละเฮาอยากรู้จักแต่ว่าพวกอันนี้นะพวกที่มีชื่อที่ว่าเรียกบ่ได้ให้เจ้ายกตัวอย่างคือข้าวซื้อเนี่ยข้าวเปิ้นแล้วบ่รอดอยู่นี่เราก็จะเราก็อยู่บ่สบายอยู่แล้วเพราะว่าเรามาตามทหารตามเอาทหารค่ะเรามาตามองค์การอพยพ
เราอยู่พุ่นเราก็เสียรักเดี๋ยวนี้เราอยู่ใส่ก็บ่ได้เราไปแบบทั้งล่างเราทั้งหน้าทั้งล่างเราจะเขาจะเอามาไหนเรายังบอกกันอยู่ทุกคนเพราะว่าคนเขานี่กำลังเจ็บปวดคือการกันเขาวงขนาดมาคุยขนาดมาคุยว่าใครด่าพักหลังคือมันพักหลังในครอบมันเป็นมาคลั่งอยู่บางคนมาคลั่งอยู่บางคนอยู่ด้วยกันอยู่หลายปีได้กันว่าแต่มือผู้ขาดีเด้12 ปีแล้วบ่เห็นยังเขาช่วยเจ้าได้เขาช่วยเจ้าได้มาคลั่งเขานะdialysis kidney นี่นะ kidney ก็ขนาดเขาอยู่ได้แต่ว่าเขารอเขาคอยลิสต์มันสิขึ้นมาตัวเป็นเพื่อนที่จะบางคนกันมีลูกเนี่ยก็มีเลยโอเคแต่ว่าจอมเมื่ออยู่คุณมันเจอรับไปก็เรียกเจ้าใส่เจ้าก็มีเขาก็อัดไปอยู่หันหมดแล้วเขาจะเป็นกำลังใจเลยอยู่หันมันอยู่หันพวกอยู่นี่นี่กันพวกเขาท้องโอ้คุณเอาเสียงจะออกฉันเลยจะพูดถึงเข้าบังคับจะไปเป็นคนเพราะว่าคอยมาคิดเบิ่งแล้วคือหมอที่ส่งมาให้หมอกลับมาอเมริกามาขอเงินเสียองค์ค้านะเมื่อเราไปขอเงินเสียองค์ค้าจังไหนเราบ่ได้ไปแท็กมันใครจะให้เรากินจังหวะที่เขาว่าเราได้แล้ววันนี้เราก็บ่ได้ไปแท็กแล้วเราก็เครียดซ้ำอเมริกันมีกันนะคนอเมริกันไปยิ้มจะไปขอเงินพวกเราแดงมันขี่ตัวเก่งก็สิตายตัวก็มันตัวพอได้มันมีผู้รายงานให้เราเขาเจ้าอยู่หรอกเขาจะมาปะเขาว่าเราได้เงินแล้วหมอนั่นว่าเราได้เงินแล้วเราขึ้นเมืองเล่าเหมือนไปฟอกที่เมืองเล่าเมื่อเราไปเมืองเล่าเราก็ถึงยันแม่เขาเดือดมาฟอกก็ใจเบิ่นดิเพราะว่ามันนี่ตัวแต่มันเราขึ้นมามาอยู่ไม่กล้าปั๊บเราก็เบ้าเลยจะบ่ให้ด่าเขาเดี๋ยวบ่ให้ด่าประทับทางหลังอยู่ตรงนั้นเลยแล้วคนเราพวกคนเราภาคที่นี่ของเราก็คือคนในนั้นได้อยู่ลาวเราได้ด่ากันบ่ได้ได้บ่ได้ต้องมีความเคารพนับถือออนอาลีว่าจากกันได้แม่นแท้คนจริงที่เฮาก็เว้าได้เฮาก็มีพวกหมู่เฮาก็รู้จักการคิดการถือเฮาก็บ่แม่นสิปล่อยปานนั้นแต่ว่าเจ้าพักหลังเฮาบ่ได้คนบ่ได้อันนี้ปัญหาตัวนี้มันเกิดขึ้นบ่มีคือเรามาว่าบ่ให้ด่านะแต่ว่าเราเมื่อก็ดีอยู่แล้วเพราะว่าขั้นเราเมื่อเราก็ยิ่งจะประกอบใครอยู่แล้วนี่นะมันหลายท่านอยู่ดอกพวกที่อยู่นี่ดูเมืองข้าพเจ้าเนี่ยก็มีผู้แลนำสู้เป็นฉะนั้นวันไว้ก็มีไปหาต้มเลือดก็มีก็มีแล้วข้าพเจ้าก็บอกว่าชื่อเขาจะตายแต่ว่าเจ้ามีชื่ออยู่หันอย่าอยู่หันเลยมือนึงกันเอาชื่อจะออกที่นู่นที่พุ่นเขาเกิดเรียกคายเจ้าหลดเจ้าหันเชื่อรักแล้วอันนี้มันเชื่อรักแล้วเลยเจ้าเมื่อตายตัวมันมีแล้วเราไปว่าข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ช่วยในต่อทานทันของเราอันนี้ทันเป็นเราเสียเหตุพอเราอยู่นี่ไปรถบ่ไรชนบ่ไรเราก็ต้องเมื่อทุกคนไปคนกันปั๊บเล็กพอสมิงเจ้าจะมาพลังจะไปดีเจ้าก็ตายอย่างนี้แล้วตาเป็นตัวตัวอยู่นั่นแล้วคือกันแม่นคือกันพวกเขาเมื่อก่อนหันไม่อยู่คู่น้ำกันนะได้ยิ่งเบ้าแดงน้ำกันได้ขาได้ตายกันอยู่คู่เรื่องนี้พัดจังไหนจังหวะหวนกลับขึ้นหาเขานี่อันนี้มันคือล้างสมองเขานะเขาเขาปวดเขาล้างสมองนะไปจากอินูนะว่ามันแล้วมันชื่นเราเป็นอย่างเมื่อก็ได้เจ้าคันต่อสู้กันกับเขาอยู่แล้วเขาอยู่แล้วแดงไม่ได้ว่าคนสุดท้ายอะไรนะน้ำตาลเลยคนเท่านี้มันตายเมื่อน้ำตาลดูนะน้ำตาลนักมวยนี่แล้วโครงการ18 ขอให้น้ำตาลนี่แล้วน้ำตาลแล้วโอเคมาให้เจ้าพิเปิดขอพิเจ้ามันเรื่องแล้วไปแบบภาษาอังกฤษเผยนะเต้อักขบีอักขบีแต่ว่ามันเรื่องแล้วไปลุงเจ้าใต้ก็แล้วไปลุกไปใต้ก็แล้วว่าพวกเอาด้วยกันเอามาสร้างประเทศกันคนชุดไทยแต่ตัวนี้นะตัวน้ำตาลมาพวกเขาตายนี่นะคุณลุงไอ้หักเข้าใจท่านพวกเมื่อนี่ก็เติมไม่ให้แบบยังบ่เมื่อหรือบ่เมื่อเขาไปยิงที่เปิดชื่อคนละแต่ละคนนะแต่ละคนทำงงยักษ์ตัวคุณผลิตยุ่งพุ่นก็นอนบ่รับกินบ่แซ่บแล้วอันนี้เป็นเสียรับเขาบอกฆ่าเขาสิฆ่ากันเองหรอกมันก็เกิดกับตัวแล้วน้ำชูเป็นฉะนั้นวันไว้กูมือนี่จะมีหรอกกูมือโอ้
ซื้อไปเจ้าบักไม่ใช่พวกมันหายคนละ10,000ได้มันมันจะให้ก็ให้แล้วมันจะให้แล้วเพราะว่ามันจ้างไปขาไปเจ้าได้มันพักกันเอาเงินมาจ้างเขาได้การนำแดงแม่นมันจ้างข้าพเจ้าก็ได้มันจะจ้างเนี้ยข้าพเจ้าไม่ใช่ข้าพเจ้าหรือจ้างตีหัวมันตั้งแต่เลยจะไปให้10,000นี่อย่างมันได้เงินมาใส่ให้$10,000มาเลยใส่มันได้มาใส่เอามันมาแต่ได้มันคุณขายปิ้นขายสาขายบักจุ่มมาที่เพิ่นแล้วบักจุ่มมาที่เพิ่นแล้วเอาเงินให้มันแต่เขาจ้างศูนย์ฉลาดคือมือหนึ่งศูนย์ฉลาดนั่นคือจ้างจะบอกคอยบอกจะเต้นหัวสิพี่น้องโอเคนักต่อสู้เลยคนมองหน้าเนี่ยว่าเดี๋ยวโอเคอยู่ข้างล่างนี่จะบอกใจบางหน้าหน้าใส่ใจหน้าไหนใจดำไหนเข้าใจบอกกันนะแค่พื้นอากาศแบบภายพื้นอากาศแบบ40มันอยู่ห้างแต่มันโดดเบี้ยนนายมันโดดเบี้ยนนี่ใส่หมวดนี่โดดเบี้ยนนี่ใส่หมวดนี่กันให้เขาเบิ่งเท่านี้ก็พอแล้วโอเคแต่ว่าใครจะว่าโบวี่เขาเลยก็โบวี่เขาแต่ว่าพอให้เจ้าเมื่อแล้วแต่ละวันวางแรงนะปวดม้งพองเขาเจ้านี่5 ม้งนี่อยู่พุ่ง5 ม้งพุ่งม้งนี่ได้พองข้าพเจ้าไปนั่งอยู่หันนี่แล้วเขาพองเขาเจ้าย้อนอพยพทางตัวเขา18สุดท้ายเนี่ยคนเบาเอาเขาเจ้ามาได้แล้วเขาพวกอันนี้เป็นพวกพญาตโอเคอเมริกาเขาบอกว่าเอามาให้เขาเจ้าแล้วเป็นพวกเขาจะอยู่เมืองลาวเขาtuberculosis ถูกป่ะโอเคแอดเป็นพญาตโรคเป็นพญาตตุ้มเกินเอายังก็บ่ตุนจะได้ฝนเหลืองแก้วไปวานใจอยู่ผู้วันนี้ปุ๊บเขาส่งมาครับแต่เราส่งไปปั๊บแล้วเขาไปตั้งศูนย์บอลหนึ่งมันในลูกพ่อของพระเจ้ามันเสียมีสิ่งหายไปเรื่องในลูกมันเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้นี่นะวันนี้เขาปัสสาวะUNนี่จะเขาไปกวดเป็นสมสวัสดิ์เล่นสวัสดิ์บอกวันเดียวนี้พวกที่ว่าอพยพขึ้นมานี่เขาแจกจ่ายไปอยู่บ้านเมืองเดิมของเขาแล้วแต่คนที่อยู่สมสวัสดิ์เป็นสวัสดิ์เอาไปฆ่าให้เจ้าเพิดอย่างวันนี้ก็ทำเต็มกระตาข้าพเจ้าเต็มกระตาข้าพเจ้าที่ไปทั่วไปยังบ่ไปทั่วบ่มีผลประโยชน์เอานี่จนว่าตัดใส่ตัดข้อข้าเจ้าขนาบ่ได้ฟังก็มียังอยู่ละตัวนี่พวกที่เมื่อพวกแล้วแต่ยังว่าวงมันมีอยู่4 5 มง1 มง 2 มง 3 มง 4 มง 5 มง 5นี่อยู่สักเป็นโตอยู่เฟสโนนี่ได้รับพอได้จากกันนะนายความเพิ่มมันครั้งเป็นว่าฟ้องร้องกันทุกคนแล้วย้อนตรงนั้นแล้วมงเซียวซองอยู่มนุษย์ต่างเขาบอกได้เพราะว่ายางดาวเขาไปคัดขวางเข้าใจหรือเปล่านายคนยางดาวเขาไปคัดขวางอยู่เขาเจ้าอยู่หันนายคนยางดาวหันเขาอยู่มนุษย์ต่างนายคนยางดาวบักเตยยางดาวมันเป็นอย่างนั้นจะบอกว่าซีมองหันตกข้าพเจ้าก็นั่งอยู่หันนั่นแหละตั้งไปเจ้าโซ่กันเรื่องใจแก่แล้วบัดนี้บรรดาพวกเรานี้บางเรื่องเนี่ยตอนเราทูตมาอยู่เมืองซักโคมิโกมีมงมี38 โตไปเจอแล้วเป็นโตซะแล้วซะ38 โตนี่คู่นึงข้าพเจ้าสิบอกเลยนะชื่อว่าชีวิตว่างจะบอกมอชีวิตว่างนะในรูปเรื่องของในคนวางเป้านะยังไปประชุมไปอันนั้นบักไอ้นี่นะเยอะกันกับข้าพเจ้านี่นะตอนหน้ากันเลยนะอยู่ประตูกันนะเขาจะมี38 คนมือนาจงได้ซื้อมาให้แน่เด้ออยู่ต้องข้าพเจ้าที่มันแหละจงมาให้แน่บางคนกับพ่อซื้อเจ้าอยู่ในเรื่องว่าทอดตอนสำคัญมันหลังแต่จังว่าบ้านมาพวกกันนะบ้านมาให้เจ้าเมื่อนะเมื่อรถมีปัญหาคือเป็นแต่ข้ามวงอะไรยังนำขึ้นยังพ่อประจักษ์นี่นะก็บอกเคยกินแก้วงอนี่นะมาเบิ่งแล้วมาเข้ามาในดาพุทธละมาดานเขาหมดนะงอนี่ขั้นมาดานเข้าไปแสดงว่าที่ว่าโอเคเป็นมานี่ย่างเนี่ยแต่ว่ามาบอกคงตอนหน้าใช้เข้าอะไรต้นบอกขึ้นเป็นอะไรมาคล้องนั้นแต่ประเด็นแค่ละกบฏเสียยังกบฏเสียแต่ว่าคนกับเมื่อคนใดก็ได้เราคิดท่านว่าใดก็มันได้บ่ต้องหรอกเพราะว่าชีวิตทุกเดียวทำบ่ได้ใจ
เบียดอะไรเบียดเลยเพราะว่ามันฟอกเลือดแล้วขอกินเงินviability เลย I don't care about disability. This man, okay, to come on into activity, you cannot get the money. You need to work, earn yourself. You don't earn, you cannot get from somebody. เราเป็นซิติเซนไหนเชื่อเส้นก็เคยเจ้าบริเวณเรียกอเมริกาเป็นใครเอาให้เจ้าไปข้ามเจ้านะเราก็กินเงินเรากินเงินเรากินเงินเสียงค่าเรื่องเงินองค์การมันก็บ่เอิ้นดอกให้จับมันมีอยู่แล้วอยู่หั่นต้องได้กินดำจังเมื่อเจ้าบ่ให้เจ้ารอเขาเจ้าบ่ให้ดอก investigation นี่มันเป็นของง่ายๆจะไปอยู่ต่างประเทศ you are citizen of the United States you are in Laos what are you doing in Laos okay government of the United States send you to work for Laos okay or you go by yourselfหากแต่ว่าเขาหูอยู่ว่าจะออกประเทศไปตอนนั้นมือตอนนี้มือเขาปีเนี่ยเขาตัดเราโลดเซติเซนอยากจะบอกอะไรมันมีคนหนึ่งข้าพเจ้าประกันให้คนหนึ่งไปอยู่เมืองไทยจนได้ลูกเกือบอะไรมากข้าพเจ้าเนี่ยประกันให้อยู่สักไม่โตนี่อันนี้มันเป็นเงินอาเกจว่าเป็นอันนั้นเซติเซนแปลว่าไปอยู่คนเขาเอื้อนมิชชันลิสจะบอกภาษาเนี่ยแต่อังกฤษจะบอกว่ามิชชันลิสจะไปอยู่ไสจะไปตายอยู่ไสจะเป็นพออยากให้จะให้เบียดใจแท็กอยู่ในอเมริกาเวลาเจ้าเข้าเลยเจ้าอยากกินนั่นเดี๋ยวก็ได้กินเจ้าเฮ็ดเจ้าเข้าเลยเจ้าไปกินเมื่อเจ้าเฮ็ดแล้วเลยเจ้าจะกินหรือเขาเจ้าก็ได้เฮ็ดเจ้าก็กินได้แต่ว่าเจ้าอยู่นี่คืออันเดอร์ไม้โอเคไม้บูดเจ้าไปอยู่ทุนไปตั้งคอมมิวนิสต์บอกคนนะโอเคมันบ่เฮิงแต่ว่าเรากินเราบ่เฮิงเพราะว่ามันบางทีเราก็สิฮับนั่นซื้อแล้วก็พกไปเลยแต่เราจะไม่ตายได้ไม่ดูอเมริกามันสิมันคนบางเทื่อคือใครเจ้าให้2กรณีหมอนี่มาขอเงินเดือนได้บริษัทบัดนี้เขาสอบคนว่าเรื่องเจ้าไปอยู่เมืองดาวหมอมีเลยคิดว่าจะได้ก็เลิกกลับไปตายเมืองดาวซะก็เป็นหมอ Okay, that's okay. You are a citizen of the United States, but where are you at the current time? Where are youประทับจังหวะ What are you doing? Okay, ภาษาอังกฤษก็ What are you doing? Where are you working? Where you pay tax or you don't pay tax? You are the foreigner. You leave the town. Okay, เดี๋ยวนี้จะเข้าตรงให้เจ้ากินเขาจะตั้งเงินเรามาเชื่อเขาจะตั้งเงินเราไปให้มันคือเขาพวกเงินแล้วก็มาได้เราเลยเป็นตรงนี้พอว่าน้องมันดีจริงผู้เลยประจายใครแล้วคอยเป็นประจายใครเข้าประจายใครคนเจ้ากันยังนุ่มคือกันคอยกันยังนุ่มคือกันประจายเจ้าต้องเรียกจะเป็นคนอเมริกาจะเป็นคอมมิวนิสต์จะไปกินเอาคอมมิวนิสต์หรอแม่บอกเขาไปจังหวะรู้แม่แล้วสุดประมาณเข้าไปจังหวะนั้นแล้วพวกคอมมิวนิสต์เคลื่อนไหวอยู่ที่นี่ไปหาเรากินมันเอาค่ากันนี่นะตัวเนี่ยประชาชนนี่มือหนึ่งคนเจอเจ้าเลยตามเสียคอมกันเลยอันนี้ตัวจริงได้เลยเห็นว่าอพยพเนี่ยแต่คุณไปเกิดแต่คู่มือเป็นสนามมันมาอยู่คุณเราคิดเหมือนนั้นเขาเอาเจ้าหลดโน้ตไปบอกว่าเขาเอาเจ้าหลดเพราะมันนี่เจ้าเป็นเจ้านักการเมืองเขาเอาเจ้าหลดอย่างนี้นี่เห็นว่าพวกเขมรเนี่ย800 คนตกอยู่ในเมืองเขมรเลยเจ้าที่101 Southeast Asia deportation มันอยู่ทั้งหมดแล้วแล้วเป็นยังไงที่ไปให้เขาลงไปกินเงินองค์พระนะเราอยู่เมืองเรานอนน้ำเบี้ยหลับขอโทษเราไปตายไปแล้วขอโทษเราตายอันนั้นเราตายแท้อันเรายังมีชีวิตอยู่นะแต่เรายังมีชีวิตอยู่นะไอเราพังไว้สั้นๆว่าคนอเมริกาก็ไม่ not we are not a Santa Claus เอาไปเป็น Santa Claus ได้ผมเห็นได้ที่ไหนแล้วก็ให้กระจกได้ไปเบิกเงินที่พูดแล้วไปเบิกเครื่องไปซื้อมันโดนมีโอเคมีนี่นะเจ้าเชื่อคอยดีตามมันแทนโอเคกันนะเห็นแล้วตัวนี้นะอันนั้นข้าพเจ้าก็จะเห็นเพราะว่ารายละเอียดของเรามันในความกระทับกันเราใต้แก่หูนี่เนี่ยที่ตัวใกล้ที่สุดกับสมสวัสดิ์เราจะประหารสมาทายพูดที่ในเขตเลี้ยงกันบนใดเราอยู่กับคนเมื่อได้เดี๋ยวนี่แหละมันเป็นเอาเข้าหน้าเข้าติดตามเราเลยตลอดแต่ว่าพ่อจะจักคนพอจะจักแต่เมื่อนั้นเราเชื่อกันกับผู้หญิงที่ในกับที่มีความล้มเงินอะไรเราจะวันแต่เราตายเลยโอเคตรงนั้นเนาะขอบใจด้วยผมขอบใจหลายพวกท่านข้าพเจ้าในนามประชาชนโอเค
ชี้แจงอธิบายโอเคเรื่องกฎเกณฑ์ของอยู่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะเรากินได้ตรงนั้นถ้าว่าจะอยู่ในกาจะเป็นได้ตรงนี้อยู่ในกาจะไปยุ่งล่ามจะเป็นคนนี้จะมากินเงินมืออย่าหัวแล้วไปนี่เป็นสั่งกันพี่น้องให้เข้าใจว่าสั้นบางคนบอกเข้าใจคอยเย็ดมีเหตุนั้นมันบอกเข้าใจเห็นบ่เพราะว่าการเลื่อนไหวของพระเจ้าไล่อยู่ตรงนี้ผู้ใดเขาบริจาคชื่อเสียงเป็นผู้ใดล่ะเอาจดไว้เปิดชื่อเสียงคันเขาเปิดอยู่นี่ญี่ปุ่นมันก็ต้องทั้งพอมันญี่ปุ่นก็ต้องทั้งพังมันไม่พอมันจะคนทำอะไรพอมอไม่หรือก็นั่งพังอยู่มันมีเดียดอย่างไรหมอไม่นั่งพังบางทีเลยพังจดไอ้เฮ้ยมันนั่งตรงลูกอาคู่มือนะมันเปิดตรงตัวว่าคู่มือเดี๋ยวนี้มันก็ยังฟังนะเจ้าก็คอยบอกกันในนี้นะซึ่งมอนี่อยู่ใสบ้านอยู่ใสเมืองอยู่ใสเพราะว่าบ่อยากกันเล่นมันเนี่ยทำนะอย่าให้เขาหรือต่อสู้มันเพราะไม่เขาต่อสู้อันนี้เขาบอกแจ้งแบบสุดตลาดบอกว่าสิบอกแจ้งเขาบอกในต่อสู้มันเขาสิแจ้งให้ประชาชนรับทราบว่าโอเคเรื่องของเขาไม่เนี่ยให้อพยพเล่าเลยนะไปกินแก้วแดงนะอยู่ประเทศเขาควรมอนี่จะไปให้เป็นทูตเทเลนิไปอยู่ไปเวียดนามพุ่นใจบอกเดี๋ยวนั้นเอาอย่างนี้ตัวมือมันมีประโยชน์ในมัดมอนี่พอเข้าใจเรื่องทางแดงทางแต่งเนาะอยู่ดีไม่แห้งเด้ออยู่ดีไม่แห้งก็เดียวกันเอาไปอันนี้การสนทนากันนอกกับขอโทษขออภัยพี่น้องเพราะว่ามันต้องสนทนาอยากให้พี่น้องเข้าใจสนทนาในหน้าจอบ่เป็นหยังดอกบ่ผิดกฎหมายเพราะเขาบอกความจริงเขาเอาความจริงมาบอกเขาบ่แม่นสิว่าเอาความชกกับพวกคนอื่นมาบอกการเขาพวกเขาเว้าออกมาสนทนากันในหน้าจอนี่เพื่ออยากให้พี่น้องชาวอเมริกันบอกคนลาวอเมริกันบอกเข้าใจว่าไปต่อรองกับพวกคอมมิวนิสต์นี่มันโทษบ่แม่นของเบาๆได้ซั่นว่าโทษหนักที่สุดเบิ่งเฮามาเบิ่งว่าประเทศปากีสถานประเทศบักเบนนาดินจักแสนจักพันคนเขาส่งเมื่อซิติเซนทั้งนั้นน่ะพี่น้องก็คือเวียดนามคือกันบ่เห็นจักพันคนน่ะเขาสิส่งเขมรคือกันเห็นบ่เขาสิส่งแต่ลาวเขายังบ่ทันแต่มีแล้วสื่อแต่เขากำหนดมันยังบ่ทันออกมื้อใดกำหนดออกคือไปวันนึงมื้อนั้นน่ะน้ำตาย่อยเชื่อผู้ขานี่เขาหักใจเนาะสบายดีขนาดสบายดีพอทางสบายดีเนาะพิธีกรกันนี่ทางเรียนเนาะมื้อนี้เพิ่นแม่นเมื่อนี้เพิ่นมีดูบ้านเพิ่นมาแต่ทางไกลเพิ่นเลยอยู่พักผ่อนเพิ่นบ่เป็นหยังดอกเพิ่นว่าวันจันทร์กลับมาท่านแม่คงบ่เอกแม่คงแน่นอนกลับมามื้อวันจันทร์เพราะว่าดูร้านเพิ่นมาแต่ต่างรัฐก่อนที่พัฒนาจ้ะสุขภาพพอทางสบายดีเนาะทุกท่านเพิ่นก็สิบริมาจ้ะพอทางสบายดีเพิ่นท่านโลดดีที่พัฒนาค่ะบ่ว่าอาหารเนาะสมาชิกตามหลักทหารค่ะทุกท่านนะคะบ่ว่าในจิตในใจในร้อยในท่านไปถึงทานในคนทั้งสามทานก็ท่านสบายดีแต่คนเขานักที่เป็นยานสูงเพราะว่าคนลาวเขาจะอยู่ในดินคนเดียกศาสตร์นักเป็นดินในคนศาสตร์คนเข่าขอทางสบายดีเด้อแต่ขอทางสบายดีขอขอบตัวขอบใจผู้ที่เป็นเข่าหน้าแทงก่อนเนาะขอขอบใจเป็นยานสูงเอ้าด้านต่อสูงบอกขอโทษเลยมันโดนหัวบ่ได้เด็กจากหัวย่อยเยอะคนกับปนันอันนี้คือทางผู้ที่เพิ่นเจ้าต้องไปเนาะเพิ่นเบาจ้ะคือว่าเมตส่วนเพิ่นเนาะเพราะว่าผู้กลางจะได้ยินคือกันหรือว่าเรื่องประชาชนเบาว่า
เพราะว่าทานไม่พ้นหรือว่านิรอยไม่ทันหรือว่าทานไม่พ้นไปเชียงรายออกมางานชวนกันหรือว่าไปห่วงกันไปโฮมกันเพราะว่าบอกขออนุญาตเนาะกันหน่อยทานไม่พ้นจิตใจจะดีว่าทานไม่พ้นไปเขาห่วงแล้วไปตุ้งโฮมกันห่วงกันทางวังว่าจะไปต่อรองหรือว่าไปเจรจากับพวกเขาเพื่อแสดงเอาอำนาจว่าจันอันนี้ก็เป็นตาบอดตาเจ้าเนาะให้ไม่ได้กระติกซื้อแม่บุญแดงเลยขนาดนั่งอยู่ในหน้าจอไม่ก็ตามืดอยู่แล้วตาบอดอยู่แล้วมันอดหัวบ่ได้เฮ็ดได้อยากรู้ว่าเว้าไปจะได้หิวบ่ฮู้ว่าคิดจังได๋นี่แต่ว่าพวกมือเชื่อนเลือดจะไปแสดงหาอำนาจของตนเองขึ้นไปห่วงกันไปโห่มกันเพื่อว่าจะไปต่อร้องจะไปเจรจากับล่าเวงหรือว่าพวกข้อมูลเพื่อจะได้อำนาจอันนั้นบ่ฮู้ว่าผู้หน้าพรรคเสียงประชาชนคิดไม่ได้บอกว่าเขาคิดได้ไรคล้ายคิดนั่นกับคิดเบิดอย่างข่าวว่าตามเราทหารกล้าที่ไปต่อรองเนาะก็คงที่บอกไปต่อรองด้วยคนถักตามเราทหารกล้าอีกเนาะถ้าตามเราทหารกล้าใส่สัญญาสัญญาปีตลอด54 62และ73คือการต่อรองเทจริงแต่เฮาจะบ่ไปเจรจากับพวกสันดานสัตว์พวกสัตว์นรกเรานี่ด้วยกลุ่มกองหรือว่ากลุ่มของทหารแม่บุญแดงเบิ่งเอานี่ตัวดีแล้วนี่ที่พระต่อรองนั่นนี่ล่ะนี่สัญญาถึงมากเพื่อเรียกร้องให้ทุกประเทศที่เขาหักหูนั่นแต่ว่าเขาก็หวังเขาบ่ได้เนาะเพราะว่าคนเรานั่นก็เขาเป็นประธานในลาวแล้วเขาก็หวังที่เขาจะตอบคำรับคำเขานี่แต่คงยากเพราะว่าเขากอบโกยเขาคิดว่าเขาหาเงินเพื่อประเทศของเขาไปสนใจว่าสัญญานั่นมันเป็นไม่ได้แต่ทั้งที่เขามาเป็นสักขีพยานในปี73เนาะถึงแล้วตามเราตามเราทหารกล้าเฮาไปต่อรองกับเขาเพื่อที่อยากมองทั้งสหประชาชาติหรือว่าอเมริกาฝรั่งเศสและอังกฤษมี3ประเทศเท่านั้นที่เขาจะวางเขาได้ที่จะวางพึงได้เพราะว่าใน3ประเทศที่เคยไปสัมปทานนี้ในประเทศลาวเนาะคนที่เป็นสักขีพยานในสัญญาปี73นั่นไปสัมปทานในลาวเด้อมีแต่3ประเทศเท่านั้นถ้าพวกเขาไปเรียกห้องไปเจรจาแต่ในมือว่าเจ้าหน้าที่ของสหรัฐอเมริกาหรือสหประชาชาติและฝรั่งเศสอังกฤษเท่านั้นที่พวกเจ้าหน้าที่เท่านั้นจะพาไปเขาจึงจะไปถ้าว่าให้3เราทหารกล้าไปเจรจาต่อรองมันด้วย3เราทหารกล้าเองพวกเขาบ่มีนโยบายแบบนั้นจะไปต่อรองกับพวกสันดานสัตว์ด้วยทางเราทหารกล้าโดยบ่มีเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองของอเมริกาเพราะว่าพวกนี้มันตลบตะแลนแม้แต่สัญญามันยังละเมิดและภาษายังเฮาเป็นคนลาวโดยที่ยังบ่ได้อำนาจเพียงพอยังบ่มีอำนาจที่ว่าจะไปต่อรอง3รัฐบาลการจึงขึ้นมาใช้สัญญามาเป็นการต่อสู้เพื่อเรียกร้องพ่อแม่ประชาชนคนลาวที่อยู่ในพื้นแผ่นดินลาวหรือว่าอยู่ในต่างประเทศทุกประเทศที่มาเป็นสงบเข้ามา
ใต้สัญญาให้ตามเราทหารชาติเพื่อว่าเฮาขอห้องสหประชาชาติหรือว่าอเมริกาฝรั่งเศสอังกฤษจะสิเข้าไปเป็นสักขีพยานเป็นด้วยเหตุใจแก้วด้วยเหตุใจจีนด้วยเหตุใจพวกสัญญาสัตว์เรานี่ถึงละมือสัญญาเขาไปตามสัญญา18 ข้ออันนี้คือนโยบายของสร้างเราทหารตาหลายๆคนคันว่าจุนทราเป็นคนตรงขอสูตรเนาะสุขาต้องได้เว้าดีขอเว้าคือสิบ่เป็นเนี่ยที่ทานบ่เป็นหยังว่าโดได้ยินความจริงเอาความจริงให้นำเจ้านายเนาะนำทานเนี่ยเพิ่นอีกเตือนมันจำเป็นต้องเว้าถ้าบ่เว้าก็ดูนี่เกียรติศักดิ์ศรีของคนเป็นคนเกียรติศักดิ์ศรีของทหารและเกียรติศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายที่ลุกขึ้นมาหวังกู้เอาประเทศชาติบ้านเมืองเฮากลับคืนสู่เสรีประชาธิปไตยสุนทราบ่มีน้ำยาหยังผู้ข้าขอเว้าบ่แม่นผิดบ่แม่นเถียงอันนี้คือการโต้ตอบสุนทราโต้ตอบคนละวาระคนละเวลาผู้ข้าขอตอบว่าสุนทราบ่มีน้ำยาถ้าสุนทรามีน้ำยาสุนทราว่าสุนทราเป็นคนตรงสุนทราว่านโยบายของสุนทราที่เลิกจึงอยากให้คุณเข้าไปสมทบเพื่อคุ้มร่วมกันคุณร่วมพวกระบอบทั้งคนนิยมหรือว่าแก้วแดงกินแดงจากประเทศแล้วอยากถามว่าสุนทราใส่เนี่ยเป็นการต่อสู้เป็นว่าเป็นคุณตรงต้องเว้านี่เว้าออกมาให้คักๆนี่อย่าไปย่านว่าใครสิหูจักไว้ในนโยบายของสุนทรานั่นที่เลิศขนาดใดบ่มีแม่นบ่จังบ่กล้าเว้าออกมานี่จะเอิ้นให้คนอื่นก็ไปให้คุณนั่นคุณนี่เข้าไปเลยใจคันว่าต้องตีนั่นต้องตีนี่สุภาพก็บอกแต่ว่าเพราะว่าที่กินต้นตื่นแล้วสุนทราเอาอันใดมาต่อสู้เพื่ออยากคนล้มพวกอุดิการอยากคนล้มพวกสักเจรจารอยากคนล้มพวกแก้วหน้าม้าตัวนี้ออกจากประเทศลาวสุนทราใส่หยังขณะตามเราทหารการใส่สัญญา18 ข้อปี2573ทั้งที่10 กว่าประเทศหักหูยังพอได้แต่ซ้ำนี้คันว่าเสนอทางสหประชาชาติเสนอทางอเมริกาเขาก็บ่รับแล้วว่ามีนโยบายหยังแล้วสุนทราเสนอแล้วอีหยังจะรู้ว่าสุนทราเสนอสหประชาชาติหรือเสนออเมริกาหรือบ่เสนอไปทั้งฝรั่งเศสหรือว่าอังกฤษหรือบ่สุนทราจังว่าสุนทราเป็นคนตรงเป็นคนดีเป็นคนอยากได้ประชาธิปไตยด้วยแท้จริงแล้วคนอื่นนี่ปัจจุบันนี้สุนทราบ่มีน้ำยาการต่อสู้ของสามเราทหารกล้ามีเป็นห้องพ่อแม่พี่น้องและทหารต่อหรือทหารไม่ประการคิดว่าเกิดอยู่ในพื้นแผ่นดินลาวนั่นที่เป็นต้นศาสตร์ชนเผ่าก็ตามข่าวว่าต้องการพื้นแผ่นดินลาวกลับขึ้นมาสู่เสรีประชาธิปไตยให้คนลาวไทยในประเทศลาวนั้นหลุดพ้นออกจากอำนาจของพวกเวียดนามเหนือตามเราทหารกล้าจึงแล้วก็กระลุกขึ้นมาเพื่อเอาสัญญาอันนี้มาขอห้องและขอความเป็นธรรมจากสหรัฐอเมริกาหรือว่าสหประชาชาติฝรั่งเศสเรื่องคิดเท่านั้นและพวกที่ไปเป็นสักขีพยานในสัญญาปี2573นั้นเล่นกับไปสัมปทานที่เมืองลาวเลยทีเดียวแล้วสุนทราจ
จะแก้ไขแบบไหนแก้ไขแบบใดอย่าถามว่ามีแบบใดจะแก้ไขเรื่องถ้าจุนไล่จริงคือว่าอยากตั้งเวทีเพื่อโต้ว่าที่กับนักการเมืองทุกท่านให้ประชาชนคนลาวภายในประเทศลาวนั้นหักหูหรือว่าได้แต่งตั้งเอาเป็นเลือกเอาผู้นั่งที่จะไปคนลงเวียดนามเมืองน่ะเขาบ่มีเวลาให้จุนทราขอให้ประเทศลาวตัดมาเป็นเสรีประชาธิปไตยเมื่อได้จังว่ากันแต่ปัจจุบันนี้นโยบายตามเราทหารกับโบมีที่จะมาตั้งเวทีและเพื่อโต้ว่าที่กันโบมีปัจจุบันนี้แล้วก็บ่หักคำขาดแล้วขอให้คุณทราเข้าใจว่าปัญญาที่เปิดพอคุณทราเคยอ่านบ่คุณทราเคยอ่านบ่ปัญญาที่เปิดพอไม่พอที่เท่าใดปัญญาบอกว่าบ่ให้ต่างประเทศหรือว่าประเทศใกล้เคียงเข้าไปล่วงละเมิดอธิปไตยของเราที่ในข้อใดที่ว่าบ่ให้กำลังของทหารประเทศใดๆก็ตามเขาไปตั้งกองทัพที่ในไทยในประเทศลาวจุนทราเข้าใจบ่ถ้าจุนทรามีให้อ่านมันสักๆแต่ถ้าจุนทราบ่มีก็ให้ขอเลยเงียบห้องน้ำทานไฟมันแสงให้ส่งสัญญาณเป็นอันแต่ต้องการขอเท่าไหร่ต้องไปให้เฉพาะขอนั้นถ้าอยากเข้าใจจุนทราคงสิบ่มีเนาะจึงได้เบาเลื่อนเว้าบ่ได้อยู่ในขอบเขตใครออกไปเฮ็ดหยังใครออกดำเนินการอันใดใครออกไปอันใดก็ผิดจุนทราเพราะว่าจุนทราบ่มีน้ำยาจะไปคนล้มพวกเผด็จการจะไปคนล้มพวกเกลเด่นออกจากประเทศชาติมีแต่คนล้มกันเองภายในประเทศหาคนล้มพวกลุกขึ้นมาเพื่อประชาธิปไตยเพื่อเอาผู้สร้างเราให้กลับขึ้นมาสู่เสรีประชาธิปไตยเอากระดาษของเรากลับขึ้นมาน้ำพวกเกลเด่นแต่จุนทราโบคือคิดคำนึงไม่พอมันนี่แต่มาแต่มือแต่ละวันนี่ต้องประกาศที่เปล่าว่าเป็นคนดีจะเว้าให้คนนักซื้อก็ได้จะเว้าให้คนสร้างก็ได้จะเว้าให้คนโง่ก็ได้ฉะนั้นจุนทราจังโมเลือกเอาข้อดีนี้ข้อที่สามว่าเว้าให้คนดีใจหรือว่าเว้าให้คนดีก็ได้แต่จุนทราไปเลือกนั้นข้อที่ว่าผู้ที่ฝ่ายหนึ่งขอโทษนั่นพี่น้องพ่อแม่ประชาชนพ่อแม่คิดกันนี่คือขาโต้ตอบจุนทราคนละวันละคนละเวลาบ่ได้เขียนให้เข้าใจกันค่ะบ่มีคิดเขียนถ้าเฮาบ่ตอบบ่ได้เพราะว่าย้ำน้ำใจกันย้ำทหารเกียรติยำทำลายเกียรติของนายพลเกียรติทำลายเกียรติของทหารคือว่าเลยเนาะคุณว่าบุคคลรักใส่ศาสตร์บุคคลนักใส่บุคคลเขาเป็นทหารในประวัติจากเราคุณว่าเคยเป็นตั้งแต่เศร้าเอ็ดองค์การเศร้าเอ็ดองค์การผมตรวจได้ที่ว่าตรวจเลยเอาเราแดงเนาะแต่พวกเราแดงเจ้าเอ็ดองค์การผมมันได้เท่านี้พวกเจ้าเอ็ดองค์การพวกกระบวนแห่นั่นแหละพวกแห่กระบวนน่ะเล่าเนาะพวกเล่านักศาสตร์เล่าการศาสตร์พวกนั้นแหละนี่คือว่าโบคือจับ
ปืนไล่ยิงพวกเวียดนามแต่สุนทราเคยจับปืนไล่ยิงแต่คนล่าคนหักศาสตร์ล่าพันอินหรือเขาเอิ้นว่าพวกปฏิบัติเหล้าขาวนี่นะพวกเหล้าขาวสุนทรานี่ตั้งแต่รับใส่แก้วแดงรับใส่เหล้าแดงรับใส่พวก9X องค์การว่าสุนทราลุกขึ้นมาเพื่อหวังคนล้มพวกหักษะหักแผ่นดินต้องการต่อสู้เพื่อพื้นแผ่นดินเล่ากลับขึ้นมาเพื่อเสื้อซากเล่าให้ตับมายืนยงก็ให้มีพวกสักกิรสารสักนรกเล่านี่อยู่ในประเทศลาวจึงได้ลุกขึ้นมาใส่สัญญาเรือปกป้องเขตน้ำแดงดินของเราเพื่อปกป้องเกียรติศักดิ์ศรีของเราเพื่อปกป้องชาติเราของเราจึงได้ใส่สัญญาปีก็154 62 73สุนทราใหญ่และอายุเดียวนี่65 แล้วสัญญาปีก็173สุนทราเข้าใจดีโบน่าที่ดูเกียรติศักดิ์ศรีของข่วงเป็นคนสุนทรายังสร้างภาพพจน์ของข่วงเป็นคนให้ต่ำลงถ้าสุนทรามีเกียรติศักดิ์ศรีของข่วงเป็นคนสุนทราคงสิบ่เว้ามีใครติดตัวที่ดีแต่ยาปัจจุบันนี้คือประตูแก้วแดงเวียดนามเหนือและจีนแดงพวกประเทศต่างที่มันครองประเทศชาติบ้านเมืองอยู่ปัจจุบันนี้บ่แม่นคนหักษะหักแผ่นดินลุกขึ้นมาเพื่ออันใดถ้าว่าได้ประเทศลาวกลับขึ้นมาแล้วสุนทราจึงคอยมาว่าพรรคนั้นบ่ดีพรรคนี้บ่ดีจ้างมาต้องด้วยคิดเพื่อโตภาคีแต่ปัจจุบันนี้สำหรับอนันตาจะบ่มีนโยบายจะไปหักต้านค่าใช้ของสุนทราเพราะว่าสุนทราสมองพิการว่าตัวนี้บ่เข้าเรื่องขอให้เข้าไปขอให้ได้ประชาธิปไตยได้เอกราชคือว่าที่อาเพนดินคือว่าสิตั้งเป็นนายกได้นั่นที่แหละมีคนที่เลือกตั้งและคนที่จะมาเลือกตั้งคนที่จะมาเป็นสกีที่งานประชาชนทั่วโลกที่จะเลือกมาเลือกในวันอันเวทีเพื่อโต้ว่าที่กันเราใครดีใครเด่นว่าใครได้ดีแล้วเขาจับเอาแล้วนั่นเป็นประชาชนในประเทศลาวได้อันนั้นเป็นโบเป็นประชาชนแดงกันเนี่ยถูกต้องและตอนนั้นล่ะเฮาแพ้อย่างสิ้นเชิงเฮาสิมีหัวใจหักศาสตร์อันลอยเศร้าเกินก็ตามเพราะว่าอยู่ในประเทศลาวเขามีพวกเวียดนามเนื้อพวกเดียวซึ่งโน่แต่เฮาโคโหงก็มีประชาชนถ้าว่าการต่อสู้ของเฮาบ่แม่นว่าตามเอาทานการลุกขึ้นมาโอ้อวดอำนาจแต่อย่างใดขอโทษคนเล่าที่เกิดมาห่วมโลกที่เกิดมาห่วมศาสตร์เล่าให้เข้าใจว่าตามเราทหารการต่อสู้เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองต่อสู้เพื่อคนเล่าทุกคนอยู่ภายในประเทศหรือที่นอกประเทศต้องการต่อสู้ในพวกสันดานซักมันโผล่จากประเทศลาวของเราพวกแก้วเวียดนามเนื้อเพื่อซึ่งเอาเกียรติศักดิ์ศรีเพื่อญาติเอาเกียรติศักดิ์ศรีของคนลาวกลับมาสู่คนลาวทุกคนเรื่องนี้เขาบ่มีเกียรติศักดิ์ศรีอันใดเลยและเขาบ่มีเอกราชนี้ไม่เข้าใจคนลาวถ้าต้องการเรื่องแผ่นดินลาวให้เข้าใจว่าตามต่อทหารต้องกันถ้าจะไปเจรจาบ่มีนโยบายของตามเราทหารการจะไปโดยประการบ่มีเจ้าหน้าที่ของอเมริกาหรือฝรั่งเศสเรื่องจิตผู้ที่ไปเป็นสักขีพยานในปี1973หรือว่า54 62 73ตามเราทหารการจะบอกเคลื่อนขับไปให้เข้าใจสุนทรา
การต่อรองหรือว่าการเจรจาเอาตรงที่เจ้าหน้าที่หรือสหประชาชาติทำมาโดยเมนว่าเอาเหตุเพื่ออำนาจบาดใหญ่เพื่อแสวงหาอำนาจส่วนตัวโดยเมนคือส่วนรวมให้เข้าใจสักทักถ้าว่าคุณพระยังมีความเป็นคนยังความรู้สึกยังดีอยู่ให้เข้าใจศัตรูตัวสำคัญคือเวียดนามเหนือและจีนแดงและพวกประเทศต่างที่มันคือเพื่อที่นังเขาในประชาชนอยู่ปัจจุบันได้ยินบอกคือว่าทหารลาวก็ทหารเกี่ยวตีตรงหัวแม่นเดี๋ยวมันพร้อมไว้ถ้ามันบอกพร้อมทหารเกี่ยวยิงบอกทหารลาวได้ยิงหัวทหารแก้วตายมันนั่นแต่ยังว่ามีบทบาทยังดีชาใต้ก็ใต้เพราะว่ามันมาตีทหารดาวอยู่กลางบ้านหันยาเด้ก็ยังดีทหารลาวคนนั้นทหารแก้วตายอยู่บ่วันมันหน่อยได้ยิงกันตายจนไปทราบ30คนได้ทหารแก้วดังออกมาแต่คุ้มมาบังเกิดมันเขาก็ยุ่นเอาตัวอันนั้นยังว่าเขาไม่ดูพื้นน้อยคันดูพื้นได้ให้ตาได้คนนั้นแต่คือว่าคนลาวเฮาอยู่ในค่ายในประเทศบ้านกลุ่มทหารบ้านกลุ่มหรือว่าอยู่ในกองร้อยได้ก็ตามอยู่ในเขตได้ก็อย่านั่นคือว่าทหารลาวลุกขึ้นมาเพื่อป้องกันเกียรติศักดิ์ศรีของลาวแล้วส่วนหนึ่งชื่อลาวอย่าให้ทหารลาวผู้ที่ขาแก้วนั่นได้ใต้เป่าจังได้เข้ากับขาเองเพราะว่าบ่มีแต่ตื่นเหมาะบ่มีรายสีเขาถ้าใส่ทั้งกฎหมายทหารผู้ที่ขาทหารแก้วนั่นสู่เขาจะได้เพราะว่าสัตว์เทราการเรานี่มันพร้อมเป็นเกี่ยวมันให้อำนาจตรงเดียวแต่ลาวเฮาก็ความอดทนมันมีขีดจำกัดในเมื่อมันเลยขีดจำกัดแล้วมันก็ต้องต่อสู้นี่แหละคนลาวมาค่อยในประเทศให้ลูกขึ้นมาสู้มันสู้เพื่อชาติของเราสู้เพื่อเกียรติศักดิ์ศรีของเราอย่าให้มันมาเหยียบย่ำทำลายเกียรติศักดิ์ศรีของเราเสื้อชาติของเราแผ่นดินของเรานี่ก็เป็นแผ่นดินของแก้วนั่นคือแผ่นดินของเราเฮาสู้มันให้สู้มันถูกวิธีทางพี่น้องให้เข้าใจว่าปัญญานั่นคือพวกมันย่านที่สุดสำหรับทหารกาดใส่ปัญญาเพื่อปกป้องพื้นแผ่นดินลาวและปกป้องเกียรติศักดิ์ศรีของลาวที่เดือนถ้าคนลาวอยากเห็นในวันนั้นก็คงสิงวมือกันเมื่อใดไล่เส้นของพวกทางลงใส่สิเส้นของตามเราทหารตาเม่นเมื่อนั้นควรสามัคคีมาถึงอันนี้ขอฝากไปทุกคนและทุกกระบวนการและทุกคนที่ว่าลูกคุณน่าเกิดฝากเพื่อเป็นเด่นวัดเนาะเด่นวัดนะก็เว้ามากแต่ลายเนี่ยเนาะเว้าคนจุนราชแต่ที่เข้าใจหรือว่าเข้าใจเพราะว่าพวกนี้มันดูว่ามันเกียดไปอันไหนขอประกอบตัวนั้นคำนี้แหละค่ะขอสบายดีโอเคขอขอบใจแม่บุญแดงคำว่าข้อต่อยอดแม่บุญแดงน้อยหนึ่งเนาะตอนจะโทรเข้ามาเด้อเพราะว่าอยากอธิบายให้มันชัดเจนเพราะว่าเขาว่าห้องนี่สมองกบสมองหยังพี่น้องแต่กบมันมุดน้ำได้เหิงไหนใครกว่าสมองหมาได้ขนาดสมองหมาเนี่ยยัดหัวมันต้องน้ำมึงอ่านนาทีใดบอกกบนี่มันมุดน้ำไหน99.9%น้ำคนเมืองเราไงอย่างกบพี่น้องอันนี้ให้คิดคักก่อนจะว่าสมองกบสมองเล็กอย่างให้ตัวเองเป็นสมองอย่างพี่น้องคือการกับต่อร่องเรื่องบ้านว่างเต่าตัวเองบ่ได้ตายอยู่นั่นตัวเองบ่ได้เจ็บได้ปวดยังยิบขึ้นมาว่าคือปะน้ำพวกที่เขาตายแล้วยังมามาแซงกันเห็นบอกนั่นเขาตายเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินพวกนั่งบอกอยู่ในหน้าจอมีคนเจ็บบอกในอยู่บ้านว่างเต่าอยู่วัดป่าพนมไฟน้ำแทงเจ็บได้นี่เห็นบอกมืองออยู่นี่
นี่แค้นนี่ถึกเพื่อกล้าเนี่ยนี่อันนี้มันความจริงเลยอันนี้จะออกมาเว้ากันถ้าตัวเองบ่จริงบ่รู้จักอย่าเว้าไปสักบ่ให้เขาด่าว่าโตซื่อๆผู้ที่เขาเจ็บเขาปวดนั่นแห้งไปเหยียบน้ำใจเขานั่นมันบ้ามันบ่แม่นคนคันสิว่าสัตว์ก็สัตว์คันว่ากบมันต้นน้ำมันได้หมดเลยคันหมานั่นต้นน้ำมึงมุดตกน้ำมึงได้บ่5 นาทีสุดกบบ่กบเลี้ยงคน99.9% ใดในประเทศลาวหมามีแต่เลี้ยงแต่แก้วไดบ่ได้เลี้ยงคนลาวไดหมาคนลาวเลี้ยงเพื่อกบเพื่อรักษาบ้านแต่หมาอย่าลืมนะกบมันกินขี้กระเดือนมันมีชีวิตเด้อหมามันกินขี้บ่มีขี้ออกจากก้นคนบ่มีชีวิตได้เพราะรักษากันเนาะสบายดีกันเนาะสบายดีมาแต่บอกแม่นได้สบายดีท่านพระล้านเมืองมื้อนี้เอามื้อนี้ว่างเนาะมีโอกาสพอดีแม่บุญแดงว่างก็แม่เจ้าเขาพอดีเด้อเอาเชิญไม่ออกนี่ไปไม่ออกมีประชาชนออกแน่แล้วก็ทหารกาดทั้งมีหรือน้อยออกมาแน่แล้วก็แม่บุญแดงแน่แล้วก็ว่าที่ไรทั่วหน้าแน่ว่าเรื่องทับถมโจมตีท่องชิงท่องดุนปุ่นศาสตร์ปุ่นแผ่นดินนั่นนะมันทรงพวกที่คนนี้มันซื้อมานี่คนอายุอย่างคนให้ยุดบ่ให้ต่อต้านพรรครัฐคนนี้แล้วคนเป็นไทยเนี่ยคนเป็นหมาเป็นชักคนเป็นคนคนเป็นหมาบักแก้วนี่หมาหับใส่แก้วนี่เราเป็นคอยแก้วที่ใจก็เป็นคอยแก้วมันดีใจอย่างว่าแม่ผู้ใดแพ้เคียนซื้อว่าจังไดซื้อล่านี่นะซื้อว่าล่านามสกุลนี่ยังก็ล่านามสกุลหงสิริหงสิริล่าหงสิริโอ้ยเนาะมันมาไทยแล้วอยู่ในไม่ได้คือไปอยู่น้ำแก้วนอกนั้นก็บ่มีอย่างนอกแต่ว่าเขาเรียกถึงการนั่นแต่ผู้เก่าเป็นพิธีกรเนาะสบายดีเรียนถึงการเป็นตัวรีคณะบริหารหน่วยพิเศษความเหล่าทางการก็ต้องการแบบนี้ต้องเป็นเล่าส่วนนี้สบายดีด้วยกันเป็นตัวรีการจัดการการพูดนอกเนี่ยที่นี่เอานอกเรียนถึงการเป็นวิจัยร่วมตะวันตอนเรื่องนั้นด้วยการหาข้อมูลและออกเป็นกิจการทุกของเราที่ความเหล่าทางการก็ต้องการเป็นวิจัยเป็นเล่าส่วนนี้อันนี้พระราชเมื่อพูดอย่างไงสบายดีด้วยกันอันนั้นนักวิจัยนักวิหลักนักวิทย์ปฏิภาวิเชียงใหม่เรียนเป็นศึกษาโดยพิเศษความเหล่าทหารกองก็ต้องการกันเป็นที่จะไม่ใช่ตัวเราสุดที่ผู้สอนปฏิคุณเมืองนอกโดยกินดิบผู้ชนแต่พอธรรมชาติเลยกำแดงแก่วัดสมบัติโดยผู้เกียรติที่เจ็ดแต่พอไม่ได้เคยหุ่นซีเจ้าไส้เจ้าอะไรก็นะจะประชาชนเจ้าไส้นะจะประชาชนนอกไอ้นี่นะจะเอาไปเป็นที่ปรึกษาอันนี้แต่ท่านเราทางการแต่ที่นกที่ใจอะไรกันว่านอกอันนี้พระอันโน้ตที่จะแง่นอกเรียนถึงว่านายหน่วยว่าในทุกวันในเขตทุกหลักทุกเมืองความโดยสมัครตรงตู้อะไรสมัครแกนสร้างและอุ้มตู้สนับสนุนกับสิ่งเดียวกันนอกอันนี้แต่ว่าเป็นนักวิทยาในการเหล่าทางการจากการต่อสู้เขาประยุกต์ย้อนออกมาจากพรรคเพื่อนะผู้ที่เขียนหนังสือมาให้ยุบให้ผู้สัญญาในแมนว่าทั้งคณะสามเหล่าทหารกล้าเนี่ยมียุบอะไรก็ทางนั้นเป็นผู้ต่อก็แม่น่าถูกต้องแต่เขาเป็นอะไรทุกพลานเมื่อคุณจะแค่ในคณะสามเหล่าทหารกล้าก็จะเป็นพาดหลักใช้ของแก้วเนื้อหรือกินแดงเพราะว่าต่อสู้ผู้สัญญานี่เอาไว้ดีจะเป็นพาดของแก้วแต่เมื่ออยู่ประเทศลาวอยู่ประเทศแก้วว่าแต่ก็ต้องมาอยู่ในสหรัฐอเมริกาประเทศนั้นตาเข้าฉีดพ่อน้ำมินก็ได้เนาะผ่านแล้วแต่ผู้เก่าเนาะแม่น่าเป็นบุญรักษาเขาไม่มีสิ่งประมาทแม่ช้าตุ้นเขาก็ประมาทที่การเขาไม่มีอันนี้เป็นการไหนอันนี้แปลว่า
อันนั้นมันต้องลุกต้องใจของคนนะเขาอยากให้เพื่อให้คนหนึ่งอยู่ใกล้คนนะแต่งั้มเอาอันนี้เอกสารต้องจดเขียนนะเขาจะรู้จักว่าชีวประวัติเป็นไผ่เป็นแก้วเป็นเหล้าแม้ต้องอาการนั้นแต่ผู้เก่าไม่น่าถูกต้องขันเราเป็นแก้วเราก็ต้องสนใจน้ำเหล้าประเทศเหล้าเป็นประเทศเหล้ามันเป็นประเทศแก้วนะแต่ในผู้ชัญญาที่เกี่ยวที่ซองที่ตามนี่ไปเพราะว่าใน54มีเก่าประเทศเป็นชัญญาเรามีความสงบสุขและเก่าสีสว่างวัฒนาสีสว่างโอ้โหในปีพ.ศ. 62เนี่ยมี13ประเทศที่ทั้งเราเช่นชัญญาเราเป็นทางให้ช่วยอยากแก้วใส่แก้วเรือชิดมืดจีนพม่าไทยเขมรอินเดียซูเรียจีนแล้วไปเล่นปุรุยฝรั่งแคนาดาอเมริกาจีนนะครับให้เราติดตามอันนี้จะแก้ประเทศอันนั้นเขาไม่มีเติมเงินในหลวงรัฐอธิปไตยของเราเดี๋ยวมาละมาตัดอันนั้นไม่ทำลายป่าทุกบริเวณเนี่ยก็ช่องเห็ดเขื่อนบ้านเรือนของมึงแต่ว่าอันนี้คิดถ้าว่าผู้ชัญญาเนี่ยไล่แก้วเนื้อออกไปมันจะไปชิ้นงานนึงมันก็ต้องใส่ตู้อันนี้แม่ต้องอ่านนั่นแต่ผู้เก่าแม่ต้องมันไอ้โมเมนต์ง่ายๆได้อันนี้ได้จะเอาครับได้เป็นหุ่นแบบใส่แก้วเนื้อมันก็ต่างเจ้าที่กันนะคือน่าจะพูดอะไรนะพูดชีนี่คือนั้นอันนั้นมันบริใช้ให้มันมาหาลูกร้านเมืองโมนั้นแต่ผู้เก่ามันมาต่อว่ากันไอ้จะเป็นยังไงถ้าว่าจะเป็นแก้วจะไปอยู่ประเทศแก้วว่าจะนะก็ต้องไม่ดูร้องไปสหรัฐอเมริกานี่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีที่ร่อมแล้วเขาก็เป็นหนักเขาไม่มีแม่ตลาดน้ำแดงภูเขาอันนี้เดี๋ยวพอเด้อจะว่าบอยคัดขาดถ้าว่าพุ่มลุ่มแล้วมาขี้กันเล่าเขาเนี่ยนะเขาก็เป็นเล่าเขาไม่ได้เป็นที่เป็นแก้วเลยหรือว่ามักติดปล่อยแก้วก็เป็นปล่อยต่างดาวเท่าต่างแม่ในที่ใจก็อันนี้กับกระลาเมื่อเจ๊แม่ในขณะตั้งสารตาจะเป็นจันเด้อจะเป็นชีวิตตรงนี้คิดตัวเองเหมือนกันจ้ะตรงนี้คิดชีวิตประชาธิปไตยก็จุดคนอยู่ในประเทศแม่ตลาดน้ำใจผมนั่นนะยังแต่มันบ่ได้ได้แต่ว่านี่ก็แปลว่าพระราชเมื่อมีการจะจะเห็นอยู่ตัวผู้ได้คัดวางนี่นะแต่จะนอนมันก็เห็นกันแม่มาบอกนี่แล้วว่าจะนอกนอกนั่นก็จะห้องไปหาต้องรุ่นต้องชิงจุมารีกันใต้ที่นอนที่สวรรค์ลิงสวัสดิ์จนพอผู้ที่หามนอกเห็นทางไฟนี่อันนี้มันเป็นแบบนี้แล้วแต่ว่า42 ปีเลยประเทศชาติแห่งหลุมจมขนาดไม่ได้จันในขณะขึ้นตาดวงก็มีแต่จีนมาสั่งเล่าไปใช้ตาบอดพ่อนอกประชาชนเล่าตัวประเทศแห่งยากจนเนี่ยมันส่งมาแต่เมืองนอกมันส่งมาเมืองนอกเห็นบอกท่านพระราชเมืองมันส่งมาเมืองนอกเอาใช้แว่นตาดำไปเบิดเห็นบอกโอ้ยแต่ว่าในพวกนี้แล้วก็ว่าตั้มมันก็ตั้มมาฟังในบริษัทแต่ว่ามันบอดด้วยเนี่ยอันนี้แต่ว่าท่านที่มาว่าตัดซอยท่านแม่เล่ายุคสมัยกับแม่ทางในประเทศเล่าในขาราชการทหารตำรวจต่อการเจ้าท้ายสมัยเจ้าหน้าแม่เจ้าพอบ้านตาแซงเจ้าแซงเจ้าเมื่อเขาจำเจ้าก็แซงมาต้อนอยู่แล้วแต่ว่าเขาต้องเบิ้งจะน้อยผ่านเมื่อของเขาอยากจนกว่าใจบ้างข้อมูลเรื่องที่ไร่ที่เป็น42 ปีแอบคนเขาท่านถนนโน้นสร้างอะไรเลยลุ่มเปียกยังแอวเฮ็ดจะได้แต่ว่าจังหันดีใจบ่ไอ้เจ้าเนื้อมาเป็นผู้บังคับบัญชาเลยดีใจกับบ้านตัวหนึ่งที่เป็นป่วยห้องมืดกันแล้วแต่สุกโซกลงไปกันแล้วแต่ป่าต้องพ่วงไฟอย่างแต่ยังกันแล้วแต่แม่ตัวฐานนั่นแต่ผู้เก่าให้มันชัวร์แล้วมันชัวร์ทำกว่าสัตว์เป็นมดแต่มันก็ยังอันห่วงหามวันที่มันอยู่สักษาว่าจริงมันก็ยังห่วงหามว่าจะอันนี้จะโตเป็นคนแท้แต่เนี่ยมันแค่ต่ำกว่าสักกว่ากันข้างนอกไอ้นี่นอกนั้นก็บริการนู้แต่ฐานแต่นู้ที่จะทับเขาไปเห็นเนี่ยก่อนนู้ต่อไปนู้โอเคอยู่ดีไม่แห้งตลอดต่อไปขึ้นในฐานนักเตะผู้เก่าโอเคบายขอขอบใจท่านพลังเมือง
หักศาสตร์หักแผ่นดินขนาดอยู่ในเวียดก็ยังออกมาว่าออกมาลาบักท้องดึกพี่น้องที่หักแพงที่เคารพทุกทางมาว่าเรื่องที่ว่าขน้อยโต้ตอบผู้นั้นโต้ตอบผู้นี้ถ้ามันเข้าในอำนาจของตัวเองทิ้งงานของตัวเองพวกท่านก็สินั่งอมโปอยู่บ่อันนี้จะขอถามไปมีคนหนึ่งว่าบ่ต้องพิษเถียงกันดอกอีหยังจังซั่นจังซี่ถ้ามันด่าพวกท่านเฮ็ดจังได๋พวกนั่งอมโปอยู่นั่นบ่น้ำแทงบ่แม่นคนอมโปได้กันเนาะมึงทังกูกระแทกนี่ล่ะอันนี้ล่ะไอ้บอกมันบ่มาเว้าเรื่องเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เจ้าฟ้าห่มขาวเฮายกมือใส่ทุกมือสิบ่ให้ขนาดโต้ตอบจังได๋มาด่าพวกท่านนายพลสิเป็นที่ปรึกษาว่านายพลเฒ่าจังซั่นจังซี่บัดนายพลอยู่น้ำมันหั่นเด้ติดดาวอยู่กลางป่ากลางดงหั่นเด้แม่นผู้ใดเอาออกมาอธิบายแม่ว่าได้สั้นได้ยศจำนวนนี้เคยผ่านโรงเรียนได้หลอกอยู่ใจเคยได้บังคับทหารอยู่ใจพันนั้นพวกนี้อยู่ในหันอย่าชิว่าปากเป่าอย่าชิว่าให้มันเน่าปากนั่นมันเหม็นไปทั่วโลกนะใกล้ขึ้นนะสบายดีขน่อยสบายดียายน้ำแข็งค่ะนี่สบายดีเนี่ยน้องโทษเด้อใจขึ้นแห้งว่าขน่อยกะอันหัวกะมาอันเส้นมาใส่กินแต่เสียงยายพลันเมืองถามถึงผู้ใดบอกว่าอีหยังยายไปเขียนซื้อมาจดหมายมาว่าบ่ให้เฮามีต่อต้านดาวพรรครัฐพวกเฮามีบ่มีมันสมองบ่มีอีหยังโดยเว้าไปบัดทุกอย่างน่ะมันเว้าแต่มันหัดอยู่อเมริกาได้ล่ะมันหัดอยู่อเมริกาได้พวกมันเว้าอันนี้ที่ล่ะมันเป็นตาหนายพยพมหาสิแตกหยังจังว่ากันว่ามันดีไม่ยังไงที่น้องได้ยินมาเขาจะว่าเขาบ่ได้เป็นเขาบ่ได้เป็นอพยพได้เดี๋ยวนี้ว่าซั่นเขามาเฮียนเขาว่าพ่อแม่เขาส่งมาเฮียนห้อยเขาบ่ได้นี้มาทุกข์มายากคือพวกเขาได้เขามาโทษคนลาวว่าซั่นโอ้ยสิเฮ็ดให้ใหญ่โตมโหฬารใหญ่กว่าอดีตเจ้าฟ้างุ่มเฮ็ดโอ้ยขนาดจะเบิ่งซ่านขี้โมกตัวเองนี่เด้อขน่อยก็ให้คนลาวเบิ่งนำกันเนาะยายเจ้าฟ้างุ่มเพิ่นล้นมากอ้ายขอต่อตัดความว่าแต่น้อหนึ่งเห็นบ่ตอนนั้นเพิ่นว่าโฮมคนเดี๋ยวนี้เพิ่นโฮมผีได้เดี๋ยวนี้โฮมผีได้เดี๋ยวนี้โอ้นั่นแหละมันเป็นตาหนายเจ้าเลยเนาะขน่อยก็ก่อนอื่นก็อยากขอถามสบายดีอาวุโสทุกท่านทุกเสียงทุกสายที่ว่าเขามาก่อนเด้อขน่อยทานในพลในพันทั้งหลายเลยค่ะที่ปรึกษาของสามเหล่าทหารกะพร้อมด้วยสมาชิกแต่การพี่น้องเล่าที่รักษาทั้งหลายเนาะขน่อยเนาะแต่อยากห้องอยากถามผ่านสถานีของยาอ้ายรายการของยาอ้ายคือกันแล้วน้องก็ได้แต่มีคำถามหน่อยนึงแล้วก็อยากให้พี่น้องเล่าเฮาให้คำตอบตัวเองแล้วก็ถามตัวเองมึงเนาะยาอ้ายแม่นล่ะเฮาสิให้เขาเจ้าตัวไปหอดมือใดท่านคือสามเหล่าทหารกะเฮาย่างน้ำเจ้าน้ำนายผัดว่าเฮานี่งมง่ายบ้ายกบ้าย่อบ้าอำนาจว่าลงสิบลงทางมาสัตว์จังสันก็ยังบอกไปว่าย่างน้ำปนผู้ใหญ่มาบ่เฮานะแต่คนบางคนเนาะย่าอ้ายบางหน่วยงานอุปโลกตัวเองว่าเป็นผู้วิเศษวิโสนะฮู้ทุกสิ่งทุกอย่างฮู้ดินฟ้าอากาศยังถึงยังรู้ว่าสัญญาทุกสิ่งทุกอย่างอนาคตอันไกลๆสิพาคนลาวไปสนุกสุขสบายบ่ต้องเฮ็ดการเฮ็ดงานอีหยังเป็นไปได้บ่พี่น้องลาวทั้งหลายมันเป็นไปได้บ่ย่าอ้ายบ่เฮ็ดการเฮ็ดงานก็สิมีอยู่มีกินมันสิเป็นไปได้วะเมืองไหนมีมีแล้วโอ้ยมันก็สิเป็นแบบสองไอ้น้องคือน้องว่าหั่นแหละน้องควัดเคลียร์หากินอย่างทุกอย่างยากเนาะเสื้อหมอดูว่าซั่นมาผู้อ้ายว่าซั่นสินอนอยู่ในโฮมโพนอนกินนั่งกินแม่นแท้แล้วพวกเป็นเปียเป็นลอยน่ะแต่นั่งกินนอนกินแท้ๆเลยโอ้ยจังได๋ก็อย่าส่งให้เขาจุงหูดังหลายซะหน่อย
เฮ็ดได้ไดเฮาก็มีสติมีปัญญาแหน่อุตสาห์ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเขาตัวยามใดก็ให้เขาตัวเขานำใดก็ให้เขาเฮ็ดเนาะแต่จะว่าเขาบ่ได้ว่าคนลาวเฮานี่โง่เด้พี่น้องเขาบ่ได้ว่าคนลาวเฮานี่เป็นคนดีคนซื่อเด้พี่น้องเขาว่าเฮาโง่เขาว่าเฮาโง่ย่าอ้ายแต่คือเรื่องนี้นะเขาโง่พุทธิเขาว่าบ่เห็นบ่พวก50พวกเขานี่โง่ออกมาต่อต้านเขานี่โง่เขากำลังสร้างกำลังเป็นเขาว่าสร้างอีหยังย่าอ้ายเห็นบ่เดือนนี้โดยเท่าไหร่เห็นเดือนนี้เห็นบ่บักไม้ใส่ยงมันเอาเงินมาจ่ายพวกผู้เฒ่าคนละ10,000 20,000มันฮู้แล้วว่า50คนนั้นคนละ10,000มันก็หลายปานใดแล้วเมื่อมันรับรองว่าพวก50ทาน50คนนั้นมีเงินเดือนกินคนหนึ่งบ่ต่ำกว่า$500ขึ้นเมื่อมันยั่วได้แต่พวกคนพวกมันเป็นคนประมาณ3ประเภทเนี่ยประเภทหนึ่งก็ประมาณว่าบ่เบิ่งข่าวบ่ติดตามข่าวของบ้านเมืองเบิ่งแต่หนังฟังแต่เพลงบ่ฮู้ว่าบ้านเมืองเขาไปฮอดไสเว้าถึงเรื่องหยังแม่นบ่ล่ะประเภทที่2ก็เป็นพวกป้าอำนาจป้าย่องป้ายกป้าย่อพวกป้าตำมังย่อพวกหูหนวกตาบอดพวกใจบอดเนี่ยประเภทที่3ก็ว่าเฮาถูกต้มมาแล้วก็สิให้ผู้อื่นถูกต้มน้ำบ่ยอมเจ็บผู้เดียวบ่ยอมปวดผู้เดียวความเห็นแก่ตัวของเขาแม่นบ่ล่ะไปฮอดแล้วถูกสปปลาวถูกต้มถูกยาสั่งเขาแล้วก็สิบ่ถูกผู้เดียวนะแบบกินหาล้างสิคือเขาว่าแหละก็สิมาตัวต่อแต่คนที่ว่าให้ตัวก็บ่ผิดคิดพิจารณาอีหยังเลยก็คือน้องเว้าหั่นแหละคนบ่มีที่มาที่ไปบ่ฮู้ว่าไผสำนักย่าอ้ายมาจากไสมาอุปโลกตัวเองว่าเป็นวิเศษวิโสฮู้ทุกสิ่งทุกอย่างฉลาดลักแหลมเป็นผู้ที่ว่าถือมอบหมายมาให้โฮมลาวโฮมไปไสแล้วก็หน่อยเคยถามผ่านสถานีอยู่เนาะย่าอ้ายไปโฮมอยู่ไสโฮมอยู่หลังบ้านภูเกียวบ่ดังบ้านหรือว่าเฮ็ดดังบ้านพอน้อยอยู่ซอกกระท่อจังว่านี่แหละหรือว่าอยู่เขาไกลลาดอยู่ไสแล้วเขาไกลลาดขน้อยก็บ่ฮู้คนลาวหลายคนก็สิบ่ฮู้คันถามไปหลายเพราะว่าบ่จักดอกเฮาก็ตอบบ่ได้คันตอบบ่ได้คือเว้าได้อีหยังก็ให้มันมีเหตุมีผลแน่เด้อขน้อยให้มีตอนมีสีดแน่อย่าสิให้เขาตัวไปล้มๆแหลงๆหลายตัวแล้วก็ตัวอีกต้มแล้วก็ต้มอีกน้องงานเขาไกลลาดนะเอาเขาทำที่อยู่นำเพิ่นแหน่เพราะสิได้ไปหาว่าอยู่ก็อยากให้พี่น้องเฮาที่อยู่ใกล้ๆเพิ่นหั่นแหละแถวนั้นถามให้เขาหน่อยแหน่คือแม่บ้านป.2 นี่โอ้ยขอโทษเนี่ยอ้ายเหี่ยวก็บ่วิดป้ายจีนก็สิบ่ฮู้จักหรอกว่าเขาไกลลาดอยู่ไสคนขี้บาปคือน้องนี่น่ะแล้วคันว่าบ่มีกรรมมีเวรก็สิบ่มาฮอดพี่ดอกบ่มีผู้ใดมากดมาบ่มีผู้ใดสิว่าสมัยมาเฮียนเขาหน่อยนี้ตายมาย่าอ้ายพ่อแม่ก็นี้ตายมานำกันคันว่าพ่อแม่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ของพระเจ้าของประเทศชาติบ้านเมืองก็ถือเขาเจ้าจับไปขังไปขาจนบ่ย่าอ้ายบ่มีผู้ใดเอาเฮามาโปรดนะเฮานี้ตายมาผู้ที่ว่าเพิ่นมีอำนาจเพิ่นเห็นใจเพิ่นสงสารเพิ่นเอามาเลี้ยงดูในเมื่อเฮาต่างรักต่างทานมาแล้วเฮาก็อยากทวงอยากถามเอาประเทศเฮาคืนน่ะยังอยู่บ่เนาะคั่นน่ะยังน้องโดยถ้าจะมาเรียกห้องถึงหั่นแหละพี่น้องลาวผู้สินั่งฟังนั่งเบิ่งนั่งลงหั่นนะผู้ที่คิดว่ามีผู้วิเศษสิมาซอยสั่นสิมันบ่มีเด้อทานเด้อยุคนี้สมัยนี้คันเฮาบ่เฮ็ดด้วยตัวเองมันบ่มีหยังดอกถ้าได้โชควาสนาหั่นโอ้ยเพื่อมันสิมาฮอดใต้อีกแต่ใต้แล้วใต้อีกก็ยังบ่เห็นดอกคันบ่ดิ้นรนหั่นนะมันบ่มีโลกพระสิอ่านหาก็จักอยู่ไกลบ่สิเห็น 2,500 ก็เลยมาหลายปีแล้วย่าอ้ายว่าพระสิอ่านสิมาโปรดลาวก็มีแต่ตายเพิ่มบ่หยุดบ่ย่อนอยู่คันว่าสิออกมาก็ออกมาไว้ๆโดยขน้อยบ่ได้ลบดูเด้อย่าพ่อย่าแม่เอ้ยแต่ว่าบ่งมง่ายเนาะเชื่อสิ่งที่ควรเชื่อขน้อยก็อยู่ในศาสนาพุทธเชื่อในบุญในบาปเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หักแต่ว่าคันเว้าหลายเกินความพอดีก็บ่อยากเชื่อแล้วอันนี้ก็ได้เพราะว่าฟังมานี่ก็หลายปีแล้วมันบ่ให้เว้าสปปลาวมีความดีอีหยังนั่งขายประเทศอยู่มันดีบ่อนไหนล่ะคันเว้าพื้นละคนลาวนี่ไรนี้ไปอยู่บ่อนอื่นเงินสดใช้ก็ได้เด็กน้อยบ้างครอบครัวก็สิไปซื้อผ้าน้ำตาซื่อ
แล้วเอาคนศาสตร์อื่นมาอยู่ขึ้นทะเบียนเป็นคนปปลาวเป็นคนลาวเว้าภาษาเกลเว้าภาษาจีนแต่คนลาวแท้ๆนี้ไปอยู่ผู้อยู่ป่าพุ่นบางคนก็ขามของขามน้ำมาหากินอยู่บ้านเพิ่นเมืองทานที่จักใต้จักหยังรัฐบาลมันสนใจหยังเลยคันเว้ากับคนศาสตร์อื่นมันเว้าดีมันบ่ย่าอ้ายเพราะว่ามันขายแผ่นดินให้เขาเด้ดินก็บ่แม่นดินมันนะดินพี่น้องประชาชนดินของคนลาวนะมันเฮ็ดแน่ใดคันว่าเก่งคันว่าวิเศษก็สิมาให้คนพวกนี้เป็นคนโหมถอนเขาหน่อยผู้ที่ว่าเป็นผู้สำคัญของเสือศาสตร์ลาวผู้ที่พอเป็นแม่ของเสือศาสตร์ลาวก็ยังมีหลายผู้ที่เป็นรักเป็นแรงของเสือศาสตร์ลาวก็ยังมีหลายทางอยู่เพิ่นก็ยังมีชีวิตอยู่เนาะอย่าอายคือสถาบันหลานศาสตร์เฮานี่ก็คือออกมาให้เพิ่นนั้นผู้โหมนะแล้วพวกเขาจะเป็นไผแต่มานั่งโฮมอยู่นี่ค่ะโฮม2-3 คนนี่ค่ะก็อยากถามอยู่ดอกจะว่าแม่บ้านก็สองลบหลู่ดูหมิ่นเด้อขนาดบ่ได้ตั้งใจบ่ได้เจตนาถามมึงบ่เข้าใจทำมาโฮมเฮาถามความเป็นจริงเฮาเว้าความจริงเพราะว่าเฮานี่บ่มีสัมมาคารวะเฮานี่บ่เจียมบ่ย่ำเฮานี่บ่มีอีหยังบ่มีศึกษาบ่ได้ห้ามบ่ได้เรียนบ่รู้จักบุญคุณของคนสปปลาวบ่มีบุญคุณกับคนลาวอีหยังเลยมีตั้งแต่ศาสตร์คำสั่งเล่นกับคนลาวภาคพ่อภาคแม่ภาคพี่ภาคน้องเขาคิดให้ได้บ่เบิดเสือศาสตร์ลาวต้นไม้ต้นตอที่เขาขายเขาอันไปน่ะเป็นผู้ใดเป็นคนใส่สปปลาวแล้วก็ประเทศแก้วมันสูงขึ้นเป็นเมืองสวรรค์เลยคนลาวมีเจียลงจำหมอละลูกเลยมันบ่ยากแล้วเฮาสิบ่ถามเฮาสิบ่เฮ็ดอีหยังบ่ยังสิมาซอยเขาอยู่ว่าเดียวนี้หั่นน่ะถ้ามาซอยอยู่มาว่าบ่ได้มาคัดมาขวางแถวนี้พวกเฮาก็สิดันไปนี่แหละตามศักยภาพของพวกเฮาแม่นบ่ยากน้ำพ่อน้ำแม่น้ำเจ้าน้ำนายเพิ่นพาเฮ็ดพาทำน่ะเฮาบ่ได้แม่นหัวกุศสะพานลอยถ้ามาอยากซอยปปลาวก็มาซอยอยู่ลาวพุ่นไปห้อมกันอยู่พุ่นไปสั่งกันอยู่พุ่นนี้ไรนี้แม่แก้วน่ะแก้วที่มันมากินบ้านกินเมืองบ่ได้หมายความว่าแก้วที่ว่าเป็นประชาชนตาดำๆผู้ที่เขาหนีตายคือกันน่ะพวกเขาหน่อยบ่ได้หมายคนพวกนั้นหมายถึงพวกที่เขาขายแผ่นดินพวกที่เขาไล่นี้ตีส่งพวกคนลาวคือกันมาเป็นอพยพรถไฟพวกที่เขาขาดตายง่ายมือเจ้านายเฮาในอดีตผู้ที่บ่มีความผิดหยังมาก่อนนั่นน่ะเป็นหยังเขาจังบ่สมัยนั้นเป็นหยังเขาจังไรเฮาออกจากพื้นแผ่นดินแล้วเป็นหยังเขาจะเอาพวกเฮาไปสัมมนาอันนี้คือการคันคนลาวลงเสือไปน้ำก้นเขาก็สิเอาไปสัมมนาคือเก่าเขาก็บอกเด้คันไปแล้วมีคำว่าปิดปากเด้ผู้เป็นประธานใหญ่เพิ่นว่าคันเฮาปิดปากเขาก็อยู่น้ำเขาได้ว่าไปนำแม่ย่าน้ำแทงบ่คนไปแน่มันก็สิแม่นอยู่หั่นแหละกับพวกสิอยู่ภายในก็มีแต่พวกปิดปากแต่ว่าน้ำตานี่คือลงท้องบ่ให้มันไหลเดี๋ยวนี้มันบ่แม่นน้ำตามันเลือดตาออกแล้วคนลาวในประเทศนั่นน่ะเทิงอดเทิงหิวเทิงย่านเทิงสั่นสมปีเห็นเจ้านายมาหาคือเห็นยมทูตเนาะยายเนาะนั่นน่ะไผก็ย่านไผก็สั่นหาคุณงามความดีเขาเจ้าบ่มีพวกนี้หั่นน่ะแต่ผู้ใดมีอำนาจก็มีแต่กดขี่ข่มเหงประชาชนบ่มีผู้ใดหวังดีกับเสือศาสตร์ลาวผู้ใดเฮ็ดหยังไดก็แม่นเฮ็ดไปโหลดซุกงาได้ก็กินงาน่ะข่อยเป็นตาแสงข่อยเป็นเจ้าเมืองข่อยก็สิกินน้ำเจ้าปลูกพุกบัวนานหนึ่งหอมนานหนึ่งข่อยก็สิเอาของเจ้ายามเสียภาษีข่อยก็สิเอาเครือของเจ้าคือเขาว่าอะไรลูกเต้ามาทำงานในเมืองไทยอันนี้ขน่อยก็ลงหน้าลงหลังไว้เนี่ยอ้ายลูกเต้ามาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยได้หรือบ่ได้ก็อย่าพ่อแม่ทั้งผุนต้องเสียภาษีลูกบางคนก็ตายรับตายไว้ถือขาถือเต้อยู่เมืองไทยมันก็บ่สนใจพวกสปปลาวน่ะแม่นบ่ล่ะสุดท้ายมาพ่อแม่ก็เบิดกำลังใจสิต่อสู้ก็ขายให้ขายหน้านี้ไปอยู่บนอื่นโชคดีก็ได้ในเงินเล็กๆน้อยๆโชคบ่ดีก็ได้แต่สินค่าคิงเสือค่าคิงไปตายอยู่บนอื่นเป็นคนลาวแท้ๆหาบอนสิอยู่บอนสิเศร้าบ่ได้ในพื้นแผ่นดินของตัวเองโอ้ยสังเวทนาเด้ผู้ขามาอยู่พี่ขามน้ำขามทะเลก็ยังมาตัวกันต่อเนาะตัวสิ่งจะบ่เป็นไปบ่ได้หั่นนะ
โจโตคุณโจคือย่าแม่น่ะแล้วว่าโอ้มักแต่งมันก็เน่าแล้วมักแต่งสร้างก็ได้มันเน่านอนจอแล้วเราว่าสิแหละจังมันสิเป็นมักแต่งผู้ใดแหละอันชาตินี้ยังไรเราว่าอยู่ในอำนาจประชาชนน่ะโอ้ยเราว่าตาบอดบ่เห็นหมอเราว่าเขาก็มีเขาเห็นเต็ง7 ปีปนอยู่แล้วว่าสิแหละแล้วเอาคนลาวก็รวยแท้ๆผู้นั้นก็ขับรถยังสปอร์ตมีแต่ราคาแพงๆรถสปอร์ตมันขายยาบ้ายาอีขายแผ่นดินขายปลาใหม่ผู้ค้าขายหวยห้องล่ำทานขายพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาซื้อมันบ่ได้รวยแล้วต้องแข่งของมันเองนะย่าอ้ายมันบ่ได้ทำมาหากินของมันเองมีแต่ขู่หีดประชาชนเข้าหา100นี่นะมันเอาไป75 25มันจงไว้ให้ผู้หาหลอดลมหลอดตายแต่ก็บ่ได้กินน่ะแล้วตาบอดว่าบ่เห็นว่าเดี๋ยวนี้ยังมาซอยเขาอยู่บ่เรียนจบแล้วก็เมื่อถ้าแม่เนาะยังสิมาคัดแข่งคัดขายหยังพวกเฮาก็เฮ็ดนำทำตามหน้าที่ของพวกเฮาแต่อย่าว่าแน่นั่นหั่นแหละเขาหน่อยหั่นน่ะฟังย่ำใดก็หากสิทางออกซะดอกเดี๋ยวก็ท่าฟังเบิ่งโลกว่าซั่นจังแม่นโลกอยู่ไสบุผู้ใดก็บ่เห็นเว้าเรื่องราวจักคนเนาะคันเฮาบ่วิ่งไปหาเขาบ่เล่นไปหาเขามันบ่ยากอ้ายเรื่องผู้อื่นเรื่องโตอื่นมันใหญ่กว่าที่ว่าพวกเขาเจ้าเฮ็ดให้เฮาเขาเห็นเขาก็เฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดได้ใดแหละเขาคนลาวยังสิมันหาโฮมกันไปโฮมกันอยู่พุ่นไปเหยียบพื้นแผ่นดินลาวจังว่ากันโอ้ยใครอยู่มันได้ว่ามันสิบ่ตายก่อนขน่อยว่ามันก็สิเป็นอีหลอบเก่าหั่นแหละเส้นสัญญาแล้วก็ปดปืนสุดท้ายมาก็มัดศอกป้องเขาคอกก็เลือกคาสิขาผู้ใดก่อนมันก็สิเป็นแบบนั้นหั่นแหละก็เลือกเอาเลยพี่น้องเอ้ยไปก่อนมาตอนไปมาน้ำดังปลาน้ำดังมันว่าไปก่อนก็ตายก็ได้ยินแน่นั่นแหละย่าอ้ายไปก่อนมาก่อนเดี๋ยวนี้เขาก็ว่าเขาบ่ได้มาแบบอพยพเขาว่ามาโฮมลาวมาทอดคนลาวสิเฮ็ดให้มันใหญ่ก่อนสมัยเจ้าผางมเฮ็ดโอ้ยเจ้าผางมเพิ่นลดเป็นพระมหากษัตริย์อุ่นบารมีเพิ่นท่วมที่ท่วมแดนย่าอ้ายทุกคนฮู้เกียรติศักดิ์เกียงไกรนะบัดเจ้าแม่นไผล่ะอยู่บ้านใดเมืองใดบ่มีไผฮู้พวกผู้ใดนำก้นก็แม่นพี่บ้าเท่านั้นติเขาน้อยผู้นึงแล้วบ่นำก้นน่ะขอโทษเด้ออันนี้ก็เว้ามาหลายแล้วเนาะย่าอ้ายกันว่าเว้าคำใดที่ว่าบ่สุภาพเรื่องนำผู้ใหญ่ใหม่สูงเพิ่นก็ฟังแล้วบ่ม่วนหูขอโทษขออภัยเนาะกันหน่อยก็เว้าตามภาษาขน่อยนี่แหละเศร้าให้เศร้าหน้าบ่จักตำจักสุกอีหยังดอกเว้าที่ตามที่ขน่อยได้ยินมันบ่ถึกขน่อยป.1 ป.2 ฟังแล้วมันก็เป็นไปบ่ได้อยู่แล้วย่าอ้ายคันว่าหน้า12พ่อแม่เอามาโพดก็บ่มีผู้ใดเอามาโพดเนาะถูกไล่ขาไล่ฟันมาคือน้องว่าหั่นแหละผู้เป็นพ่อเป็นแม่ของบ้านของเมืองก็ถูกจักเอาไปขาไปทอดไอ้ผู้พ่อมันตั้งเกิดเท่านี้ก็คือขาถูกตายมาในระหว่างทางมีไผเอามาโพดต่างคนต่างกันนี้หลงนี้ตายมาน่ะแม่นบ่ล่ะแม่นน่ะจังไดก็คันบ่อยากว่ามันก็เหลืออดดอกย่าอ้ายเนาะอีต้นศาสตร์บ้านเมืองอีต้นคนลาวหั่นดอกเขาว่ายามใดก็สิให้เขาตัวเขาว่าก็ซื้อกินตับคนก็ยังสิเชื่ออยู่บ่เนาะมันก็เบิดแล้วเบิดยุคเบิดสมัยแล้วพี่น้องเอ้ยสิมาย้อนปัจจุบันให้มันเป็นอดีตไปแน่นี่อดีตก็จะจริงหรือบ่จริงเนาะ2-3,000 ปีผ่านมานิทานมันก็มีทั้งจริงทั้งบ่จริงแต่เสื้อในสิ่งที่ควรเสื้อขน่อยก็ได้บ่แม่นว่าสิลบดูบ่ทุกสิ่งทุกอย่างดอกย่าอ้ายบ่ได้ลืมบุญลืมคุณครูบาอาจารย์เพิ่นเบิ่งเพิ่นแย่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ก็มีอยู่บ่แม่นว่าบ่มีแต่ว่าเว้ามาว่านางท่าซื่อๆฮอดมื้อมันสิแล้วเองมันเป็นไปบ่ได้มีแต่มันสิเบิดมีแต่มันสิเสียแต่ถามตัวเองเบิ่งว่าจริงที่สปป.ลาวมันแถลงมาตั้งแต่เบื้องต้นเนาะย่าอ้ายเชื่อทำอีกสิเฮ็ดนั่นสิเฮ็ดนี่สิเฮ็ดนั่นสิเฮ็ดนี่จนฮอดมื้อนี้มันได้อีหยังที่มันแถลงขึ้นมาหั่นน่ะแต่ยังสิรับตาเชื่ออยู่ว่าปีนั้นสิแล้วปีนี้สิแล้วหั่นโอ้ยขอโทษเด้อเพิ่นหน่อยเด้อเป็นกำลังใจให้ย่าอ้ายอยู่ดีมีแรงซะหน่อยขอบอกขอบใจ Merry Christmas ได้ย่าอ้ายเด้อโดยซะหน่อยให้อยู่ดีมีแรงทุกสิ่งทุกอย่างให้ลุล่วงเนาะคั่นน่ะเนาะขอให้
ไปให้หอดไปให้ถึงว่าสันสาขอให้มีความหักความสามัคคีความเข้าใจผู้ใดที่ว่าลงทางก็ขอให้กลับมาเขานั่นแซวคือเก่าเด้อขนาดเด้อเบิ่งให้มันคักๆว่าทางสิว่าเดินไปข้างหน้าหันทั้งหน้ามันเป็นเหวบ่เป็นป่าบ่หรือว่าเป็นทางขึ้นเมื่อหาบ้านเฮาจังไดก็ขอให้พิจารณาเด้อคนลาวเฮามาผ่านบ้านอื่นเมืองทานเพิ่นแล้วหลายๆประเทศแต่อย่าสู้ให้เขาเจ้าว่าพวกนี้ไปอยู่ไสก็ยังเป็นควายเขาเจ้าปอกเขาขอบคือเก่าเนาะขอบอกขอบใจหลายๆเนี่ยอ้ายอยู่ดีมีแฮงเขาหน่อยบายเพราะผมขอบใจแม่บ้านตัว2เนาะบายหน่อยต่อยอดแม่บ้านตัว2หน่อยนึงพี่น้องคนลาวเขาอพยพตอนขน้อยเอาแต่ละครอบครัวพอขึ้นผู้พวกก้องร้อนเขาได้ยิ่งบางคนก็โอ้ยกอดต้นไม้ให้กล้าเหี่ยวขี้แตกเหี่ยวเหี่ยขน้อยจนน่ะไปดึงเอาบัดเดี๋ยวนี้เห็นพ่ออยู่นำมาเขาบุญเห็นบ่ตอนขึ้นผู้ขึ้นผาบ่เห็นบ่พี่น้องอันนี้ขน้อยบ่จักสิว่าเด้อจนขี้แตกเหี่ยวเหี่ยอันที่ดินว่ามันหุบเอาหนากอบเอาด้วยใจหัวนั่นขอน้ำไม่เจ้าเท่านี้เห็นบ่พี่น้องป้านนั้นผลสุดท้ายกองจุทูนเงินคำเบิดขน้อยว่าเขตบ้านขน้อยเองอันนี้เห็นบ่พี่น้องแทนที่พวกเขามาอยู่ผู้ไปไล่ขาได้ยิ่งน้ำกันกับเขาอยู่หันบ่แม่นหน่อยเมื่อนาขน้อยจะออกศูนย์บัดอีหลีบ่ว่าเสื้อถ้าร้องมึงโดดขน้อยฮู้บัดนะซื้อไว้บ่หัดใจบ่สบายดีขน้อยสบายดีอยู่ดีมีแห้งบ่สุดีมีแห้งเจ้าเด้อยู่ดีมีแห้งบ่อยู่ดีมีแห้งที่การโอเคเป็นได้บ่ได้สดบ่ดิได้สดได้มีหยังเอามาเที่ยงออกมาลาบักต้นดุนแต่ว่าก็บ่ให้ว่ากันเด้อมีบาดแห้งบาดคอยมีบาดนั่นก็บ่ให้ว่ากันจักเล็กจักน้อยจักบ่ต่อส่วนบ่ให้ว่ากันเอาเลยบอนนี่บอนโตเวทีกับบักสะอุ่นแท้ๆแล้วนี่แล้วก็บ่ให้ว่ากันว่าโอ้ยนั่นแน่นี่เด้ออันนี้ก็มันว่าไปตามแนวคิดของผู้ตายเองก็ว่าไปตามแนวคิดอะไรก็สิว่าไปทั้งบักพักในรัฐนี่แหละเชิญได้ก็เลยงานน้ำเด้อก็เลยงานนั้นหลายอันนี้ก็เขาว่าไปซะเนาะเชิญได้ลงดีแบบเบาเราเศร้าบอกมากก็ขึ้นจุดจอดมาเลยแหละบนเท่ากับว่าเราสนใจกับพวกพักไปละพวกเขาบอกว่าพวกเขาบอกว่าพวกเขาบอกเหตุก็ติดถ่ายไปเหตุพวกเขาบอกจับมือที่เกี่ยวกันแล้วก็เกี่ยวไปเหตุกับพวกพักไปละมันเป็นพักของประชาชนพักจิตหมายพักคุกคีคูดีผมแม่ประชาชนพักคุกคุมเหนียมผมแม่ประชาชนอันตกพักแปลละนายกจำปอมนายกกับนายกเส้นกี่ข่อยมาใส่ของแก้วเส้นกี่ข่อยมาใส่ของเจ็กเส้นกี่ข่อยมาใส่ของปอดปัจญานายขึ้นนาเรือแบกทุกเงินทุกคำไปหาแหละกินหมดของปอดนายขึ้นนายกสปป.ลาวคือฐานของรุ่นหรือว่าฐานบุญยังบาจิตเล่าออกมาในดูเซียมันกดทานแล้วเล่านอกเนี่ยเขาอุ้มลึกจริงทุกอย่างเล่าแบบเขาต้องเปิดไฟไม่เขากดทานเก็บไว้เล่าออกเขากระโดดเดี่ยวกดทานของมือทานมันยังหรือทานซ้อมไส้คงมีหางหรือทานกับไปที่พันดอกกดทานนี่แหละเป็นผ
ราะว่าปักของพ่อแม่ประชาชนทุกขีดผู้ที่พ่อแม่ประชาชนบ่เป็นพ่อแม่ประชาชนบ่เป็นเยาวชนรุ่นลูกรุ่นหลานคุณทางคนอื่นแต่โตผู้เดียวคุณทางคนอื่นแต่ในตระกูลคนโตมีสิทธิ์มีอำนาจแล้วบอกคนมนุษย์บ่มีไปหมัดอยู่แล้วพวกทานต้องจำไว้ในอกในใจเมื่อใดพวกทานผู้ที่แเห็นจริงอเมริกาเรียกกินเหล้ามือใหญ่พวกทานจะพูดยึดเองว่าพระศาสนาเขาไปหอบประเทศลาวมือไหนพวกทานจะรู้ยึดเองพวกทานจะรู้จักเองพวกเล่านอกเขาพวกนอนพวกเขาไม่ได้ไหวนาพวกทานมันไม่ยังดีพวกทานพวกข้อมา42 ปีมาแล้วพวกข้อประเทศศาสตร์บาทเนี่ยว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนราชการเป็นคนขายซากขายแผ่นดินอันนั้นอันนี้พวกเขาขายอย่างอยู่ประเทศพวกเขาโดนมากพอเป็นบุรุษมาพวกเขาขายอย่างมาอยู่ประเทศนอกพวกเขาไม่ได้ขายอย่างมันแต่ไม่ลำหนึ่งพวกเขาบริษัทบอกเล่นบอกทำพวกเขาบริสุทธิ์สมัยพวกเขาเป็นทหารพวกเขาบริสุทธิ์มันทำบริละเมิดไปขอบัญญัติของพระเจ้ามหาฤทธิ์ไปขอบัญญัติของกฎหมายของประชาชนบ้านเมืองสัตว์และดินที่ในน้ำเป็นของปวงชนคนลาวทุกคนแน่นอนเพื่อประชาชนบ้านเมืองพวกท่านเขามาแล้วคิดหมายวายวอดไปทุกสิ่งทุกอย่างผู้พาป่ามันทำลายขายส่งให้แก้วขายส่งให้เจ็บเอาแก้วเขามาพุทธเอาบ่อเหบ่อคำพุทธเอาสับมาดินที่นี่หนักต้องไปแม่ประชาชนยึดดอกพ่อแม่ประชาชนยึดเลื่อนยึดซ่านพ่อแม่ประชาชนพวกทานคงจะหูทุกไปแล้วทานท้องรุ่นขึ้นมาเป็นนายกหวังจะเป็นคนใจของคนพ่อแม่ประชาชนมันคือเก่าลูกเสือเป็นเสือลูกโจรเป็นโจรบุกไก่ว่าจะมาเป็นลูกมาลูกแม่บุกไก่ว่าจะเป็นลูกต่างพวกลูกโจรมันเป็นโจรลูกเสือเป็นเสือพวกนี้นะพวกธรรมะพวกนี้นะพวกราชการขายซ่าขายแทนดินประเทศอื่นเอาประเทศไปขายเอาประเทศจำลองประเทศนั้นประเทศนี้คนล่าเขาเองทุกอย่างปากหมองหาเขากินบ่มีการดูแลเบิ่งแย่ทานทองรุ่นคนหูซึกแล้วคนหูจักแล้วทานเป็นเป็นดักเตอร์ทานคนหูซึกแล้วคนเข้าใจแล้วต้องคิดให้พ่อแม่ประชาชนไม่เชื่อใจได้ไหมทานทองรุ่นทานเป็นนายกทานเป็นผู้นำของประเทศคนในประเทศได้การนำพาของทานต้องเข้าใจแม่ทานของรุ่นพวกเขาอยู่ตามประเทศนี่นะพวกเขาไปจะได้ยังดอกจะได้แต่ประเทศชาติมันเป็นของคนลาวทุกคนบ่ให้ทานจำแน่มันเล่าดอกกับเล่านั่นพวกเขาก็ไม่คิดหรอกเขาเป็นคนลาวอยู่ในประเทศคือกันบ่ต้องจำแนกว่าเล่าหนอบ่ต้องจำแนกเล่านั่นเป็นเล่าเดียวกันเบิดทุกท่านต้องเข้าใจบ่มันจำแนกคนลาวหนอบ่มันสิอยู่หมิ่นประมาทเราคนลาวหนอคนลาวหนอนี่เขากินทุกคนเขามีเงินอยู่เรือนนอนเขาเป็นผู้ประโยชน์เขาก็มีเป็นอยู่เรือนนอนเขาก็มีเขากินคือกันพวกทานคงรู้สึกแล้วทานท้องรุ่นทานรุ่นยั่งพวกทานนะเป็นพลพรรคของบริษัทบ้านเมืองทานถนนทางทานบ้านทานเรื่องแม่พวกทำวงเวียนให้ลูกเด็กร้านนอกพวกหมอบอกให้เขาอยู่เย็นเป็นสุขแน่น้ำฝนมากเป็นขี้ตมน้ำแรงมากเป็นขี้ฝุ่น
สร้างมาตายยังเขื่อนสร้างมาตายยังเขื่อนคนล่าบ่ต้องการเขื่อนหน้าบ่ต้องการเขื่อนหน้าสมัยก่อนน่ะนี่เขื่อนไฟฟ้าเทระบำนี่เขื่อนไฟฟ้าอันปากกระดิ่งน่ะเท่านั้นน่ะเขาไม่ได้สนใจกับเขื่อนอื่นน่ะมันอยู่เย็นเป็นสุขน่ะสมัยก่อนสมัยก่อนในการล่าล่ะหลานสาวไม่ได้สนใจลำเขื่อนโตสร้างเกิดขึ้นมาว่าเป็นแบตเตอรี่หายไปประเทศอื่นว่าประเทศลาวสิหังสิมีประเทศลาวแห้งทุกข์ลงไปแห้งจนลงไปสร้างเขื่อนขึ้นมาแล้วบุคคลมีความอับประกันยุลังทางที่ชมบ้านชมเรือนของแม่ป้าสดทานต้องรุ่นต้องเข้าใจนะแม่นี่แต่สร้างยาบ้าแต่คนเล่าหยุดหน่อยมั่วเมาคนเล่าหยุดหน่อยฆ่าย่าบาปฆ่าไม่ฆ่าต่อฆ่าผ้านั่นผ้าหนึ่งมาตาแต่ปริมาคนไทยนะคนไทยป่าภาษาลาวเดียวกันน่ะคนป่าดีซาน่ะป่าภาษาลาวเดียวกันน่ะบ่ให้บอกประเทศเขาจับคนเล่าน่ะจับคนเล่าฆ่าไม่ฆ่าผ้าฆ่าปืนพ่อเงินจักลาดเงินบาทจักโกดเงินบาทเขาจับถ้าแต่บริยินบอกถ้าแต่บริยินบอกบักทองรุ่นมึงเป็นผู้นำประเทศมึงบ่รู้จักบอกมึงอายที่ภาษาเดียวกันน่ะวัฒนธรรมเดียวกันน่ะศาสนาเดียวกันการทองรุ่นยิ่งหนึ่งมึงเป็นขี้ขามาใส่ของแก้วเป็นขี้ขามาใส่ของเจ๊กบอกเลยเลยมึงกับพังแก้วบอกเลยมึงกับพังมึงเอาแต่เจ๊กเอาแต่แก้วเขามาจนรู้ว่าทางเจ๊กเขามาในประเทศลาวมึงเป็นคนลาวไปอยู่ประเทศเป็นคนอุปนิต่างถิ่นเขาบอกตัวตอนนั้นเขาบริลิ่นโตเมื่อใดราภาษาเขาไปหอดจอดเมื่อกันไผเป็นผู้เลือกไผเป็นผู้เหตุเช่นสัญญากันเล่าลงเล่ากับเล่าเส้นกันเป็นหยังบ่นับถือแน่เป็นหยังบ่รู้จักแน่เส้นสัญญากันไผละเมอไผบ่ละเมอมันอยู่กับไผมันอยู่กับไผใหญ่ว่าพวกเขาสิลืมบอกว่าเขาสิบ่รู้จักผมแม่เจ้าภาษาตัดที่ผมเจ้าบอกบ่ฮู้บ่จักบ่เห็นบ่ยินนั่นเขาเลยชัดแล้วบอกได้น่ะบ่เป็นคนบอกนั่นชัดบอกได้ภาษาชัดบอกบ่ฮู้จักบ่เห็นบ่ได้ยินเขาเลยว่าชัดแล้วบ่เป็นคนอันนั้นเขาบอกโตเท่านั้นอันนี้เขาเล่านอกเด้อพอส่งเสียงไปหาโตมต้องรุ่นมีบักสอนไส้บักทำไตที่พันดอนบอกคุณยังว่าเลยบ้าจิตบอกมือใดเป็นยังเป็นกันประเทศชาติบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงเป็นประชาธิปไตยประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขนี่นั่นเราจะเห็นกันนี่นั่นเราจะเห็นกันโอ้กระโปรงนี่นั่นเห็นกันเป็นดำเป็นแดงนี่นั่นเขาบอกโทษนั้นตอนนั้นเขาดีคุณหางคุณนี่มึงมาเบิ่งอเมริกาเขาเป็นพาสเดนเขาเป็นเจ้าโลกเขาไม่ได้มีเรื่องรัฐพักไงกำหนด4 ปีเรื่อง8 ปีเพิ่งกำหนดบ่มีเรื่องรัฐพักไงเป็นประชาชนสามัญธรรมดาเคลื่อนกับประชาชนชั่วไปในโลกในโลกเล่าพ้องกันต่างบ้านต่างเรื่องต่างสร้างรู้ล้าพาพีอะไรนั่นเลยประชาชนเนี่ยเขากินเร็วๆบ่มีขายไก่ไปลงเก็บภาษีขายผักบาทหนึ่งก็ไปเก็บภาษีมึงเมาแต่กูที่คุมเฮงประชาชนเขาบอกตัวตอนนี้ขอเลื่อนโตตำนี่ขนาดเขาสิเขาเมาเอากับตัวอีกเมื่อใดเขาก็อีกขอห้องโต
อันนี้ก็สิข้อห้องไปทั้งเล่าบนอยู่ประเทศที่3อย่าจะไปมั่วเมาน้ำขอบขั้วพวก50ขอบขั้วนี่50ขอบขั้วอย่าจะไปหลงไหลน้ำฝนพวกนี้แหละพวกบางทีไปปอกไปหลอกจะไปหลอกหนังมันจะไปหลอกหนังโปรนิกิพวก50ขอบขั้วลงไหลว่าจะไปรับสั่งรับรถรับเรียนรับนั่นรับนี่คือเล่าหน่อยใต้บกคือใต้บกเมื่อบ่หายน้ำถือความลงไหลของพวกอิสระทั้งในอิสระพวกบ้าบ่มีเรื่องมึงเรียนอันนี้เนี่ยก็พอเรื่องอย่างน้ำตาลน้ำแดงหลายอันนี้ต่างใช่คือว่ามันหยาบมันขึ้นเราก็พวกนี่พวกบริหารบริเวณพวกอยู่ป่ายอดุ้งนี่พวกมาเป็นผู้ใจทานมาเป็นเจ้าเป็นนายมันบ่งจัดปกป้องประชาชนบ้านนี่ขอพาว่าทางนั้นแดงดีแง่โอเคเอาดูไว้บายเนาะบายพี่น้องยัง3 สายเนาะโทรมาเด้อพี่น้องกำลังว่างสมัยจะต่อไปพี่น้องอันนี้เพิ่นก็เว้าถูกต้องบัดเห็นบ่ตอนเฮาลำบากกะกำออกจากบ้านจากเมืองเฮาแสนยากได้พี่น้องป้านนั้นมาเขาเอาเงินมาให้ครอบครัวนึง10,000สั่นตายทดแต่ตัวเองฮู้จักบ่ล่ะเงินจำนวน 10,000 เขาฮู้แล้วว่าอีกหมอนี่อีก10 ปีมันจะสิตายเงิน5-600ของมันต้องได้ไปใช้ในประเทศลาวหรือ1,000พี่น้องเขาบ่แดงบ่เสียน้ำท่วมบ่เสียน่ะพี่น้องเขาจะเงาหายขนาดนั้นสั่นตายเลยได้บาดนี้เห็นบ่อันนั้นน่ะคนเฮาตอนขวานน้ำมากพี่น้องขี่แตกแนวเดียวจนในแม่น้ำคลองเห็นบ่โอ้ยมุดน้ำบ่จักงบหาพญานาคสั่นตายทดความฮอดฟังเบิ่งนั่นเหลือแต่กางเกงในก็มีบางคนก็ปาเบิดมันเดี๋ยวนี้เห็นยืนถึงเขาหุ่นโผล่ไปแหวะเห็นบ่อันนั้นแหละพี่น้องให้เข้าใจคักๆได้ก่อนจะมาอเมริกาสหประชาชาติเรื่องบัดหลายหมื่นหลายแสนไหนหลายล้านไหนการใส่ใจอยู่ในศูนย์ต่างๆจะมาในอเมริกาอีกได้สัญญาไหนได้สาบานโตไหนว่าสิบ่เกี่ยวบ่พันกับพวกคอมมิวนิสต์เห็นบ่พี่น้องเมื่อสาบานโตแล้วคำสาบานไหนจะมามัดข้อประการอย่าให้คิดคักมันบอกเยอะนี่รัฐบาลบักท่องสิงท่องดุนกำใจไกลสอนสร้างเขื่อนนี่40เขื่อนในประเทศลาว700ก็ครอบครัว800เป็นพันครอบครัวที่ว่าได้ถืออุปโภคลงไปมันซอยเหลืออย่างพี่น้องบ่มีพี่น้องเขาแล้วนั่นดูเขาไปเหตุการณ์เมืองไทยเมืองนี่เขาเห็นพอเขาถือบ่มีวันอยู่วันนอนเขาก็ดึงไปเอาไปมาไปเป็นคนไทยมัดเห็นบอกพี่น้องให้เข้าใจคักพี่น้องคนลาวเฮาภายในประเทศลาวอย่างงมงวยเป็นแบนฝ่ามือให้มันนั่งขี่แต่ละมาดูหน้าตัวเองต่อมันตัวเฮาแล้คือน้ำแทงเจ็บแล้วก็ต้องจำบ่ให้มันมาสั่งสอนอีกบ่ให้มันมาเว้าอีกเห็นบ่คือกระทั่งรถไฟนี่เห็นบ่จอผู้มาเขาไล่จักเท่าไหร่ทบเงินจำนวนที่ว่าติดหนี้เขานั่นเขายืมเขานั่นเขาไล่ตั้งเป็น100ทบแล้วจอผู้มาแต่หน่วยผู้แต่ละหน่วยผู้มันมีทรัพย์สินสมบัติอยู่ตามมันหนทางมานั่นบ่แม่นน้อยเห็นบ่แล้วพวกอพยพนี่300 400 500ครอบครัวนี่ไปอยู่ไสล่ะเมืองไทยอีกเห็นบ่ขาดสดเชยของเขาบ่มีเขาไปเถียงหลายก็ว่าดูแรงตีมือจักรพรรดิ
จับเขามัดเขาคืออยู่น่ะสารวัตรจักเป็นตาได้ดีอย่างลูกเนี่ยเขาก็ไปถามก็บอกอะไรเห็นบอกยังไปขาทิ้งผู้ขาถือน่องใต้ผู้ขาเห็นบอกอยู่สารวัตรหยุดดิ้นดอนต้อนหนามันมัดแต่มันไปต่อว่ามันเอาผ้าอะไรฟันแก้วจับมันจับเอา8 โมงกลางคืนเท่าเดียวนี้ลูกกับเมียมันไปถามมามี่ว่าเจ้าถามกับเจ้าจิมาถามหาอันคนบอดีคนเปื้อนเลือดมันว่าคนลูกแดงตีนมือของอเมริกาได้ขาคนเวียดนามจักรพรรดิเวียดนามอีพอมันเห็นบอกมันจะปกป้องแท้ๆพี่น้องให้ฟังเอาครับพี่น้องทั้งสารวัตรอัตตปือเรางามทั้งผู้กองตุนเส้นเดียวกันเมื่อก่อนพวกไอ้น้องพ่อแม่เฮาถือต้มถือตัวมันว่าคนควายเห็นบอกเจ้าอยากได้ยั่งเขาจะได้ลูกแดงตีนมือจักรพรรดินี่ให้เจ้าซี่เอาโดดบัดซี่เพราะว่าเอ้ยอันพรรครัฐเขายังบ่อนุญาตเพราะว่าได้เห็นบ่พี่น้องจื้อได้บ่มันแปลกพื้นเซกะเซมัดให้ตีกระลอกแป้งเข้าไปบักหนึ่งเลาะแดนเลาะอยู่ปลากล้วยคุณปลาหมึกนี่คุณทหารเอาออกบ้านหมดอ่ะที่จริงคน2 คนเท่านั้นเห็นบอกพี่น้องแก้วมันมาเฮ็ดสร้างอยู่ในประเทศลาวเฮาตั้งแต่เวียดนามตั้งแต่ฮานอยไปไส้งอนมันว่าลาวติดนี่แผ่นดินลาวที่มันย่างไปย่างมาแต่มันเอาระเบิดอันมาทิ่มใส่ฝังใส่ประเทศลาวนั่นมากมายตอนเฮาอพยพมาอีกมาทักฝังตามผู้ตามผามันแม่นดูปืนของจักรพรรดิอเมริกาอยู่บ่ลูกระเบิดของจักรพรรดิอยู่บ่มาฝังอยู่แล้วดูเบสิทิพมันยิ่งอยู่แล้วนั่นแต่จริงบ่แตกลูก100 ลูก60มันตกอยู่หัวผู้กืนได้บิ๊กมันมายิ่งคนลาวเฮาหั่นเด้โดด3มันมายิ่งคนลาวเฮาเด้มันคือบ่เอิ้นว่าเวียดนามมาจ่อยกู้ระเบิดไปขอเงินเวียดนามบัดมาขอเงินอเมริกาขอเงินโลกนี่ขอเงินองค์การสหประชาชาติจะได้กู้ระเบิดมันเบิดบ่เป็นบักแก้วออกวิธีให้มันแก้วตัดไม้อยู่ผู้อยู่ผาพี่น้องบ่เห็นมันเหยียบระเบิดแตกใส่จักคนเลยผู้สูงมหาสูงบ่มีเหยียบระเบิดจักคนไปตัดไม้ให้แก้วคันดำให้ดำหน้าหาหน่อไม้นั่งหางนั่นปืนกบปืนเขียนเหยียบดีคนนั้นมันบอกอันนั้นแหละพี่น้องจื้อกันหน่อยจำกันหน่อยพวกขี่ต้มขี่ตัวนี่เดี๋ยวนี้มันบักไม้นี่ใช่ยงมันเอาเงินมาวานบักท่องรุ่นมันเอาเงินให้เพราะว่าท่องรุ่นนี่เป็นเศรษฐีอันดับ 1มันยั่วเอาพวกนี้เข้าไปมันก็คอยยักข้อแต่ละน้อยเขาโอ้ยให้มันบิดสายหูสายตาผู้ขานเบิดไปไว้ในท้อนเอาเมื่อไว้ในท้อพี่น้องพวกนักตีครบคือกันเห็นบอกสิไปสร้างธุรกิจโอ้ยสาธุมันไปมันหมดไปสร้างเรื่องก๊อบใหญ่ๆคุณให้มันอันนี้ก็ขนมคันเว้ามาแต่มันเพราะว่าก็พวกนี้มันต้องได้เว้าสุดๆนักการเมืองคือเช่นเดียวกันเอาไปมาโต้ตอบกันเองบักท่องรุ่นท่องสิงแข้งใบหยางกันว่าเป็นนักต่อสู้นั่นเห็นบ่เขาว่าเจ้าเป็นแผนการที่หาบ่ซักบ่ซักตายเขาตีน้ำพางเจ้าของเป๊ะๆเขาเห็นขอหักสายกันหน่อยสบายดีกันหน่อย
สบายดีเป็นยังไงโอ้ยสบายดีโอ้ยเขาได้เสื้อบ่ได้นอกกันแม่ขอโทษนะเสื้อบ่ได้นี่มันหวานเลยโดยเส้นได้ขน้อยเส้นได้โอเคโดยขอเรียนท่านที่ปรึกษาทางการสูงสุดคือท่านในคนจิตใจทางในคนบทช่องทางคนศิลป์ขอให้ทุกตัวทั้งสามจุดที่แมงอยู่มันคนนี้เป็นผมใส่ให้ทางข้าของพ่ออ้อยน้อยนุ่งหลานในทุกฝ่ายใส่ร้อนได้เลยเรียนท่านอ่านแท้งผู้ทุกเอกของพวกเราพอครอบครัวจุดที่แมงสำหรับปีใหม่นี้เด้อและคริสต์มาสนี้ของกษัตริย์ฟันลี่ของครอบครัวท่านจงอยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยนาทุกอย่างแต่ละคนนับถือฮักแพงมายังที่ปรึกษาของทางการของพวกเราทั้งหมดที่บริเวณเคยเขียนออกเพราะว่าประหยัดสมุนไพรโมเดลนั่นแหละขน้อยวันนี้มาเล่าเรื่องพวกเราที่เราสร้างสรรค์มันบูสร้างแล้วมันว่าวันนี้ก่อนปีสาวมันให้เราเจริญรุ่งเรือง20 ปีมันบูเจริญรุ่งเรือง2 ปีมันจะวิ่งได้ไม่ได้มันเป็นประจำมันติดเดียวดามันต้องดูวันสร้างสรรค์ขนาดนี้มันจะมาพบมาคุยกันซึ่งคนนี้ตัดมาดินชีรินังก็จนว่าจะต้องคงก่อนได้ทุกเมื่อมันก็ตัวอยู่ตลอดเลยตัดมาดินชีรินังมันมีเด็กมันจะเนี่ยเป็นไปมีนั่งทั้งเนี่ยก็มอบไปพวกกันกินแดงแล้วทางใต้ก็มอบให้เกลียวแดงแล้วเป็นอะไรจะเอายังมาสร้างตาเรื่องราวเพราะมันทางตัวใดที่มันสร้างเอาหมองเงินตัวใดได้ที่ไม่ถึงมันบ้างก็เกิดเป็นเวทมันจะเอาเงินมาแล้วไว้เพราะมันวางที่ในประเทศนี่เลยแม่นละขน้อยแม่นจะเชื่อหัวมันรู้ไปแล้วเชื่อคนเชื่อกับเป็นคนนั้นแต่จะเป็นเนี่ยนะจะเรื่องเนี่ยนะตัวคนเชื่อต่อนั่นคือพอไปตอนมันเชื่อแล้วมันก็คือสัญญาตามนี้มันเซ็นกันมาไว้นั้นทำมันว่ามันบางทีเราสร้างสาวเป็นชาติบ้านเมืองที่ข้าผู้นำมาเองหรือข้าต่างๆก็เป็นขั้นเป็นวันขั้นรุ่นนี่นะสดที่มากคนคนนะครับข้าจะเล็กเป็นอย่างไรนั่นก็ส่วนน้อยแต่ไปงานบริเวณพวกนี้สำหรับนี้ซึ่งพนักงานคนรวยของมันมาทำลายบางทีอยู่ทุกประเทศของประเทศเราที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกเขาได้งานบ้านมันมาจ้างคนอยู่ในอเมริกาแคนาดาคนหนึ่ง10,000เลย10,000ในงานอะไร10เรื่องมันนี่มันเลยเงินดิทำมันเลยเงินมันก็เพิ่มแล้ว$10,000สันตาทดๆเลยเจ้านั่นแหละพวกที่เชื่อมันก็เชื่อว่าแล้วเว้ยเชื่อมันบอกเลยก็ต้องเห็นตามที่มันบอกเลยบัดตอนนี้ตอนพวกนี้หันบ่จักขี่แตกเหี่ยวเหี้ยย่านตายบัดเดี๋ยวนี้มันบ่ได้เดี๋ยวนี้งอกไปให้ยกมือให้มันมัดยกคอให้มันหันน่ะบัดนี้บ้านนี้บันดับสูตรแท้ละบ้านนี้ฮะบ้านนี้บันดับสูตรแท้เลยผู้ใดที่ตัวมันที่มันลาวมันจะเบิ่งรถขน้อยเคยได้ยินเพราะว่า2020มันสิลาวเปลี่ยนมินินมันแม่นกระแท้น่ะผมแม่นเลยมันก็คือกันครับมันเอาไปสมนาน่ะไปก่อนมาก่อนเด้อพี่น้องเห็นบ่ไปน้ำหลังมาน้ำหลังก็โอ้ยปึ้งกันเลี้ยนคิ้วแบกทักเลี้ยนคิ้วกันอยู่สนามบินหันเป็นแถวดีเจ้าแต่คือมันว่าแต่สมัยมันที่ตรงนั้นมันมีแต่เล็กนะไปก่อนมาไว้ไปน้ำหลังเอาซานนิดนึงบาดมาแล้วบาดมันลงคนสวยพื้นฐานแล้วมันว่าอะไรนั้นเปลี่ยนกบอลได้ไหมตอนนี้ผู้ใดพญานร้ายก็ต้องได้กลัวโดนแน่ผู้ใดพญานน้อยก็ได้กลัวอยู่แต่ว่าผู้โดนคือผู้พญานร้ายบาดต่อมาแล้วมันว่ามันจับเลยศึกใดทั่วประเทศจากลาวจับเป็นว่าผู้ที่เป็นเลยศึกจักรพรรดิลูกเล่นที่มีจักรพรรดิ
พวกนี้แต่ว่าอยู่แผ่นดินนี้บ่ได้อยู่ห้องกับพวกเฮาบ่ได้เพราะฉะนั้นจึงว่าเอาไปอันนั้นเอาไปกักตัวตะก่อนแต่มันยอมเปลี่ยนนะเขาไปบ่เปลี่ยนก็เป็นประชาชนแล้วลงโทษมันเนาะฉะนั้นมันพอประชาชนได้บางทีพวกที่มันว่าล่าหรือตายมีคิดปล่อยมันคิดไปเลยเดี๋ยวนี้พวกชนเผ่าพวกนั้นมันไล่เลยเพราะฉะนั้นก็จะว่าพระประสงค์ได้กินนี่สินเสพงามให้สร้างสรรค์พัฒนาประเทศชาติให้มันเจริญเรื่องโอ้ยมันบอกซื้อนั่นน่ะมันบอกซื้อเขาบอกก็ได้ที่จะประมาณนั้นแล้วอันนี้มันบ่เฮ็ดสร้างมันบ่สร้างประเทศได้มีอย่างได้สร้างมีได้สร้างมันมีแต่คนนะสร้างท่านจะประกาศส่วนคุณงานบางหางานก็บ่สร้างตัวเรามาเป็นก็บ่สร้างนะต้องมาบักจุมาเรียนก็บ่สร้างคำใจมันก็บ่สร้างมันสร้างแล้วสร้างไปนะอันน่ะครอบใส่ครอบครัวมันนั่นแหละสร้างมันบ่หวังอยู่เด้ขน้อยมันก็กอบโกยมันบ่หวังอยู่แล้วมันคิดว่าถ้ามันเป็นหยังถึงมันสิต้นนี้ไปประเทศอื่นกูมีเงินหลายล้านมันได้เป็นฮีโร่แล้วมันก็ว่าอยู่แล้วแม่ความจะว่าต้องนั่นแหละบัดนี้พวกที่ว่าน้ำวงมืดอยู่กะทีพากันงมตาอยู่หั่นติบัดมันหนีแล้วแก้วมันสิย่องหัวเพิ่นติบัดนี้นั่นแหละไปเขาฆ่าหัวมันก็แล้วไปรถเขาไม่ใช้มันแล้วเขาใช้มันหมดแล้วหมดเปลือกมันแล้วเขาฆ่ามันทิ้งโอ้ยแน่นอนเขาบ่ไว้เราแก้วนั่นเขาจะไปไว้เพื่อแก้วกับเราใช้ว่าเป็นพี่น้องกันไม่เคยเป็นพี่น้องกันเพื่อตั้งแต่ที่กำบันมาเขาก็คิดตั้งแต่สุพรรณพกมาลงมาหาไก่สอนมันเอาผู้ไรไว้แก้วนั่นบุ้ยไปนะบอกไปไว้จะคนรักแก้วอันนั้นแล้วขนมตัวเรื่องสุพรรณมันเนาะเขาใช้มาแล้วเขาก็ฆ่าทิ้งเห็นบอกใช้สมพรใช้สมพรพระวิหารนั้นนี่หัวจักดักแดงดีแน่นอนนึงเหมือนกันเอายาพิษใส่ตายมั้งโอ้ยลองมือไม่ลองไม่แบบเดียวพวกยังมันฆ่าไปเท่าน้อยมันฆ่าบาดเดียวเลยมันฆ่าไปเท่าน้อยอันฆ่าบาดเดียวมันเล็กยันมาคนตื้นเดียมันจะเอาไปเท่าน้อยพวกที่วันรู้จักว่าพวกนั้นนะที่ว่ายุ่นตกตายนั่นพวกนี้จะปีนเอาประชาธิปไตยมันกับตัวขึ้นยุ่นไปประชุมอยู่เชียงขวางนั่นบ่ล่ะมันเอาระเบิดใส่ตุ้มนะครับมับเอาอีปะนี่เห็นเด้มันจะ